นโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเปิดมาเจอภาพกว้างเห็นแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านนะฮะคงรู้แล้วนะว่าทั้งสองท่านนี้เชี่ยวชาญในด้านไหนแล้วจะมาพูดอะไรนะครับยังคงเกาะติดยังคงถกอยู่นะฮะประเด็นเรื่องของกัมพูชานะคุณผู้ชมครับและแน่นอนมิติของการเมืองเราก็ต้องเกาะติดเช่นเดียวกันนะครับเพราะจริงๆ2เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มันพันกันแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมให้ความสนใจมากที่สุดณตอนนี้เพราะอยากจะรู้เหลือเกินว่าเราจะจัดการกับปัญหาไทยกัมพูชาอย่างไรข้อที่1เราจะจัดการกับปัญหาสแกมเมอร์อย่างไรข้อที่2แล้วการเมืองไทยจะไปในทิศทางไหนการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ใช่หรือไม่จะมีการยุบสภาก่อนใช่หรือไม่แล้วทำไมต้องยุบก่อนที่ตั้งใจเอาไว้ล่ะครับคุณผู้ชมมาวิเคราะห์กันนะฮะท่านแรกครับท่านเป็นนักวิเคราะห์ข่าวนะครับท่านหม่อมหลวงณัฐกร เทวกุลนะหรือหม่อมปลื้มสวัสดีครับหม่อมปลื้มครับส่วนซ้ายมือของผมครับท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลครับดร.ตริน โพรักษาครับสวัสดีครับอาจารย์ตรินครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงครับอาจารย์ตรินไม่ได้มารายการของเรานานมากงานเยอะนะช่วงนี้นะฮะคงได้สนทนากันนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังคาดหวังว่าอาจารย์จะวิเคราะห์ภาษากายใครหรือเปล่าจะวิเคราะห์ใครอะไรยังไงหรือเปล่าผมบอกได้เลยนะฮะว่าวิเคราะห์แน่แต่วิเคราะห์คือผมอยากจะให้ฟังดีๆนะฮะวิเคราะห์สแกมเมอร์ก่อนสแกมเมอร์ก่อนนะเขาคิดอะไรยังไงเพราะอะไรฮะเพราะถ้ารู้ว่าเขาคิดยังไงหม่อมปลื้มเราจะได้จัดการให้ถูกไม่ใช่แค่ตัวสแกมเมอร์อย่างเดียวนะครับริ้วล้อสแกมเมอร์ต่างๆนั้นนะฮะที่อาจจะอยู่ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะได้จัดการให้ถูกเผื่อเป็นข้อมูลให้กับรัฐบาลได้นำไปปราบใช้แล้วก็ไปปราบสแกมเมอร์สักทีจะได้หมดจากประเทศไทยแต่ก่อนที่จะไปอาจารย์ตรินนะครับเอาอย่างนี้ก่อนเลยฮะเรื่องใกล้ตัวมากนะหม่อมปลื้มสแกมเมอร์เป็นเรื่องใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นข่าวต่างประเทศก็ตอนนี้หันมาสนใจถูกต้องไหมเพราะหม่อมปลื้มติดตามข่าวต่างประเทศอยู่แล้วเขาให้ความสำคัญกับกัมพูชากับสแกมเมอร์โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยมีเป้าหมายทางการเมืองหรือเปล่าคือจริงแล้วหนึ่งในวาระใน4ประเด็นที่ไทยพยายามที่จะให้กัมพูชาทำตามก่อนที่เราจะลงนามในข้อตกลงรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่สหรัฐอเมริกาจะมาร่วมเป็นสักขีพยานก็คือเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็เป็นโอกาสทองที่ประเทศไทยเนี่ยจะให้สหรัฐอเมริกามีบทบาทมาร่วมกดดันให้กัมพูชาล้างบางเครือข่ายของPrince Group ทั้งหมดของเซินจื้อนะฮะผมไม่ได้มองว่ามีอะไรมากก็คือว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศซึ่งขาดการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ขาดการสอดส่องดูแลในเรื่องนี้แล้วก็รัฐบาลฮุนเซนในอดีตแล้วก็ฮุนมาเน็ตในยุคปัจจุบันเนี่ยปล่อยปละละเลยให้มีเครือข่ายสแกมเซ็นเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของกัมพูชาที่จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดในกัมพูชาเองแล้วผมคิดว่าโอกาสทองของไทยก็คือว่าในเมื่อสหรัฐอเมริกาเขาต้องการที่จะมีผลงานให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่จะลงนามกันในวันเสาร์ที่25ตุลาคมที่จะถึงนี้เนี่ยเราใช้โอกาสนี้ในการบีบให้กัมพูชาเนี่ยทำตามอย่างน้อย1ใน4ข้อแล้วที่เรายื่นไปก็คือว่าปราบสแกมเมอร์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่กัมพูชาต้องทำผมมองว่าหน้าที่หลักมันอยู่ที่กัมพูชานะเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยมันเป็นโอกาสที่ไทยจะกดดันให้กัมพูชาทำทั้งหมด1 2 3 4ข้อนี้โดยที่ให้สหรัฐอเมริกามาร่วมกดดันเพราะว่าฝ่ายซึ่งเขามีข้อมูลและที่ดำเนินคดีแล้วก็อายัดทรัพย์สินเงินคริปโตก็คือสหรัฐนี่แหละแต่มันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องทวิภาคีไม่ใช่เหรอฮะคราวนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่เรื่องสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องทวิภาคีหมายถึงว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็ถ้าคุณจะแยกเรื่องก็คือว่าไอ้เรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาบริเวณชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องทวิภาคีโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อสำคัญที่เขาบรรลุกันวันนี้เนี่ยในระดับของ GBC เนี่ยก็คือว่ากัมพูชาจะร่วมในการกู้วัตถุระเบิดทุนระเบิดเขาช่วยแล้วก็จะมีการทำaction plan ในการถอนอาวุธหนักถูกครับเพราะฉะนั้นคือข้อที่2ที่เราเรียก2ข้อนี้มันเป็นสิ่งที่พอที่จะคาดไว้อยู่แล้วว่ายังไงกัมพูชาต้องยอมถ้าเกิดทรัมป์จะมาลงนามโอเคนะฮะแต่ว่าเรื่องสแกมเมอร์กลายเป็นว่ามันกระทบกับประเทศอื่นหมดเลยตั้งแต่สหราชอาณาจักรยันเกาหลีใต้ยันสหรัฐเองรวมทั้งไทยด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็เลยถูกยกระดับขึ้นไป internationalize ปัญหาเนี้ยซึ่งเมื่อมัน internationalize ไปแล้วเนี่ยแรงกดดันยิ่งหนักเพราะในการประชุมอาเซียนเนี่ยผมมองว่ามันคือการประจานให้
กัมพูชาเนี่ยต่อหน้าสมาชิกอาเซียนด้วยกัน ครับ และยิ่งทรัมป์มาเนี่ยผมคิดว่าแรงกดดันสูงให้กัมพูชาเนี่ยไปจัดการคุณจะไปเคลียร์เผารังของพวก Prince Group อย่างไรเป็นหน้าที่ของฮุนเซนฮุนเซนต้องไปเคลียร์บ้านแล้วผมคิดว่าแรงกดดันจากอาเซียนพร้อมกับสหรัฐเนี่ยสหรัฐเป็นฝ่ายดำเนินคดีนะใช่ไหมยึดทรัพย์ต่างๆก็เป็นโอกาสทองที่ไทยจะได้ประโยชน์เพราะว่าเพียงลำพังไทยประเทศเดียวเนี่ยเราไปกดดันกัมพูชาให้เคลียร์สแกมเมอร์เซ็นเตอร์คงจะยากก่อนที่จะไปที่อาจารย์ตรินนะฮะต่อเลยฮะสหรัฐอเมริกาแน่นอนแหละมีนัยยะทางการเมืองเข้ามาด้วย โดยเฉพาะทางการเมืองระหว่างสหรัฐกับจีนคืองานนี้การที่มาอย่างเงี้ยจีนก็ถูกสกัดออกไปคือตอนนี้ไม่มีอะไรมากผมคิดว่ามันเป็นการออกแบบงานใหญ่ให้ทรัมป์เนี่ยมาสร้างผลงาน แล้วการที่ทรัมป์ส่งจดหมายมาเนี่ยให้ไทยเนี่ยช่วยสิ่งนี้แล้วเราส่งจดหมายกลับไปว่าเราช่วยได้แต่ว่า4 ข้อนี้กัมพูชาต้องปฏิบัติตามแล้วคุณสังเกตดูไหมว่าพอเริ่มเจรจารอบนี้สมูทขึ้นเยอะเลยเร็วมากเร็วก็แสดงว่าทั้งผู้นำกัมพูชาและผู้นำไทยเนี่ยส่งสัญญาณไปที่ทีมเจรจาว่ารอบนี้ JBC และ GBC ต้องคืบหน้าแล้วคุณดู3 วันที่ผ่านมาประชุมถึงเที่ยงคืนตี 1เมื่อคืนใช่ไหมคืบหน้าวันนี้คืบหน้า Action Plan มีแปลความว่าท่านนายสั่งเนี่ยให้ถอนอาวุธหนักเขาก็เตรียมถอนอาวุธหนักส่วนถึงเวลาเขาจะปฏิบัติตามอีกเรื่องนึงแล้วอีกเรื่องนึงแต่ว่าผมมองบวกก็คือว่าเมื่อทรัมป์อยากได้งานนี้แล้วฮุนเซนก็อยากเอาใจทรัมป์และไทยเราก็เกรงใจสหรัฐด้วยเราก็เดินหน้าผลักดันเต็มที่ให้ไม่เสียเปรียบแต่ก็อยู่ที่การปฏิบัติฮะอยู่ที่การปฏิบัติตาม action plan ซึ่งบรรลุนะฮะมันมี action plan ซึ่งบรรลุประโยคนึงที่ผมชอบที่หม่อมปลื้มพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือ action plan นี่คือแผนนะอาจารย์ตรินส่วนจะปฏิบัติตามหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ action plan ดีทุกอย่างมันมาในทิศทางที่ดีแต่จะปฏิบัติตามหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นคำถามที่จะถามอาจารย์ตรินต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะวิเคราะห์พฤติกรรมของคนแล้วกันนะเพราะที่ผ่านมากัมพูชาวิเคราะห์รัฐบาลเขานะไม่ใช่ประชาชนชาวกัมพูชานะฮะแต่รัฐบาลเขาเหมือนไม่มีความจริงใจเลยเพราะเราก็ผ่านมาตั้งหลายอย่างแล้วนะทั้งประชุมนู่นประชุมนี่โอ้ทุกอย่างเช็คแฮนด์ดีพอตกเย็นปุ๊บเอาอีกแล้วจนคนไทยกันเองอะฮะไม่เชื่ออย่าไปหลงกลครั้งนี้อย่าไปหลงกลครั้งนี้คือในการเปรียบเทียบระหว่างนานาชาติประเทศอื่นประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาอย่างเงี้ยนะครับคือสิ่งที่แตกต่างคือการวางแผนอะทุกคนทำท่าวางแผนได้หมดแหละ แต่สิ่งที่แตกต่างอะมันคือการทำให้แผนนั้นเป็นจริงคือมันคือกระบวนการร่วมประชุมการประชุมเนี่ยมันมีทุกวันอยู่แล้วการประชุมจริงไหมการตั้งคณะกรรมการบางอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหาคาราคาซังอย่างสแกมเมอร์ไม่ได้เพิ่งมีเมื่อวานหรือไม่ได้เพิ่งมีเดือนนี้ดังนั้นแผนการปฏิบัติการทลายสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่ควรจะมาจากการประชุมภายในสัปดาห์นี้นะครับก็จริงมันควรมีมาตั้งนานแล้วคือพอประสบโอกาสปุ๊บเราควรเริ่มปฏิบัติการได้แล้วไม่งั้นทุกครั้งที่มีปัญหาแล้วเราล้อมวงมาวางแผนเนี่ยเราทำแบบนี้กันกี่รอบกี่วงแล้วคือมันวางแผนกันมาหลายวงแล้วไงอันนี้หลายวงนะแต่วงล่าสุดที่หม่อมปลื้มพูดเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวมีความหวังนะคือทุกอย่างมันสวยหรูมันวาดได้หมดแหละครับเวลาการตกลงกันคือการประนีประนอมมันต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้วในการเจรจาทางด้านการทูตเนาะระหว่างประเทศแต่สิ่งที่ทำให้มีปัญหาจนทุกวันนี้ก็คือมันไม่เป็นไปตามที่พูดหรือตกลงแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆหรือเปล่าที่มีอำนาจตัดสินใจมันไม่ใช่เรื่องของคำว่าประเทศอ่ะมันเป็นประเทศจริงๆความสำคัญของประเทศเนี่ยมันคือการยูไนต์หรือการที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ทำเพื่อคนส่วนรวมซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ซึ่งในการเมืองตอนนี้ข้อพิพาทระหว่าง2ประเทศเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือระหว่างมันอาจจะเกิดจากการที่คนกลุ่มเล็กแต่มีอำนาจสร้างปัญหาให้คนที่เหลือในชาติต้องรับกรรมหรือเปล่าเราต้องคิดแบบนี้เพราะว่าในบรรดาอำนาจนะครับมีอยู่5ข้อมีเรื่องเซ็กส์เงินตำแหน่งความรู้และความรุนแรงเนี่ยคือลำดับขั้นหรือปัจจัยที่ทำให้คนกลับมามีอำนาจได้โดยเฉพาะพอพูดเรื่องรัฐบาลหรือรัฐเนี่ยมันก็จะมีทั้งตำแหน่ง
และเงิน ซึ่งมี2ใน5ข้อแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ จริงๆสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นแหล่งเงินทุนของหลายๆ อย่างทั้งธุรกิจสีเทายาเสพติด ฮะ ค้ามนุษย์และการเมือง ครับ เราพูดไม่ได้หรอกครับว่าการเมืองเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ้า กับสแกมเมอร์ เราสามารถที่จะ นักการเมืองของแต่ละประเทศ เราไปดูบัญชีทรัพย์สินก็ได้ เขาทำอาชีพอะไรมาก่อนหน้าที่จะเล่นการเมือง มีรายได้มาจากทางไหน คือกระบวนการของสแกมเมอร์คือทำให้เงินที่ได้มาด้วยวิธีการสกปรกทำให้เงินมันกลายเป็นเงินสะอาด ไม่งั้นมันก็จะไม่มีคำว่าฟอกเงิน money laundering ซึ่งกระบวนการมันก็ต้องเกิดจากการส่งต่อเงินในหลาย ๆ รูปแบบ ถ้าใช้ในประเทศเขาไม่ได้ ก็อาจจะเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศอื่นก็ได้ ซึ่งอาจจะมีค่าเช่าอาจเป็นเจ้าของตึกเป็นหมู่บ้านคนประเทศนี้ โดยเฉพาะมันก็จริง ๆ ถ้าจะเอาเข้าจริง ผมว่าเราทำได้หมดแหละ คนที่มีความสามารถมี โอเค มีอยู่ตลอดเวลา อันนั้นเราทำได้ถ้า ทำได้ จะ ครับ ถูกต้องไหม ถ้าจะทำจริง อันนี้ย้อนกลับมาที่คำถามของผมคือว่าแล้วอย่างกรณีนี้ฮะอาจารย์คิดว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 25 นี้หรือเปล่า จริง ๆ มันอยู่ที่ตัวผู้นำสั่งการอยู่คนเดียว โอเค แสดงว่าอยู่ที่เอาต คนเดียว รงๆอ่ะคุณเซน ใช่ ถูก ใช่ แต่ว่าอย่างน้อยเขาคอมมิตนะเขาผูกมาตนเองว่าเขาจะตั้งหน่วยงาน ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตำรวจทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันในการสร้างกองกำลังเฉพาะกิจร่วมภายใน 2 อาทิตย์ เพื่อเริ่มกวาดล้างแกนนำหรือผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการไซเบอร์สแกมได้ต่อไป ก็คือว่าทั้งตำรวจไทยและตำรวจกัมพูชาเนี่ยใน Action Plan เนี่ยจะตั้งหน่วยซึ่งปฏิบัติการร่วมเหมือนแบบในหนังอะหน่วยปฏิบัติการร่วมตำรวจไทยและกัมพูชาในการกวาดล้างเครือข่าย ซึ่งจะบุกอันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดแล้วผมจินตนาการเอาเองคือบุกเข้าไปในค่ายพวกนี้แล้วก็ไปแบบ ช่วยตัวประกัน ไล่ล่าช่วยตัวประกันก็เหมือนกับที่เกาหลีใต้ทำแต่ว่าโหดกว่า แล้วก็มียุทโธปกรณ์พร้อม ไม่แต่ที่อาจารย์พูดมามันสำคัญตรงที่ว่าในเมื่อเงินมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำหรับคนซึ่งอยู่ในอำนาจเนี่ยคุณจะต้องหวังว่าผู้ซึ่งอยู่ในอำนาจเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าท่อน้ำเลี้ยงเนี้ยหมดความชอบธรรมแล้วผมเชื่อว่าถ้าฮุนเซนคิดได้เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าที่ FBI สหรัฐและที่กระทรวงการคลังสหรัฐและที่หน่วยงานของอังกฤษเขาเดินหน้าในการปราบในรอบนี้เขาต้องการตัดท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซน โอเค ผมคิดว่าฮุนเซนเอาง่ายๆถ้าผมเป็นฮุนเซนเนี่ยผมจะฝังเซินจื้อคากรุงพนมเปญให้ทรัมป์เห็นเลย คุณเข้าใจผมปะแต่ผมไม่รู้ว่าเซินจื้อมันอยู่ไหนตอนนี้ไงอันนี้อิชูคือว่าสำหรับไทยอ่ะเราต้องอายัดทรัพย์สินใครบ้างอันนี้เราก็มีแบล็คลิสต์ของสหรัฐนั่นแหละซึ่งผมคิดว่ามันก็ต้องมีคนซึ่งถูกอายัดทรัพย์สินในไทย แต่ว่าเป็นใครรายละเอียดอย่างไรมันขึ้นอยู่กับข้อมูลไงแต่ว่าอำนาจของปปงก็มีอยู่แล้ว สมมติเขาปปงจะอายัดทรัพย์สินเราเนี่ยไม่ต้องมีหมายสารเขาฟรีซได้เลยถ้างั้นถ้าเขาจะเล่นก็ต้องสั่งการซึ่งผมก็ไว้ใจรัฐบาลทำนะแต่ว่าผมคิดว่าเขาแค่ต้องรอบคอบก็ต้องรอบคอบ ควรจะต้องเป็นรัฐบาลทำไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ควรจะต้องเป็นรัฐบาลทำในการทำสิ่งที่หมอพูดไง ในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราก็อยู่ในโลกแห่งแบบ เราก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันไงว่าเวลาเขา blacklist สมมติเรารู้ว่าเขามีรายชื่อใครลิมเกียกแล้วก็มีรายชื่อเสินจื้อส่วนที่เหลืออ่านดูลิสต์ในข่าวอ่ะมันก็ไม่มีคนไทยไงเพราะฉะนั้นมันก็แต่เขามีอสังหาในไทยกลุ่ม Prince Group เนี่ยมีอสังหาในไทยแต่ว่าก็ไม่รู้อะไรมีมากกว่านั้นอ่ะมันอาการอายัดทรัพย์มันก็เริ่มมีบ้างอย่างเมื่อวานนี้ก็มีรายหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรมากกว่านี้มากแค่ไหนเราไม่มีข้อมูลโอเคงั้นผมกลับมาที่ประเด็นเรื่องของกัมพูชาผมจะได้จบว่าที่จะเกิดขึ้นในวันที่25คือวันเสาร์นี้นะครับที่เขาจะไปลงนามกันโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำมหาอำนาจโลกอีกท่านหนึ่งที่จะมาเป็นสักขีพยานถามอาจารย์ในมุมของจิตวิทยานะครับเวลาสมมุติคนสองคนทะเลาะกันสมมติผมกับหม่อมปึ้มทะเลาะกันอย่างนั้นแหละแล้วก็พอตกลงกันผมอาจจะพอพูดอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งหม่อมปึ้มอาจจะพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งมันไม่จบสักทีแต่พอมันมีบุคคลที่3เข้ามาปุ๊บเนี่ยทางจิตวิทยามันสามารถทำให้2คนเนี่ยตกลงได้ง่ายขึ้นไหมแล้วยอมที่จะเคารพตรงนี้ได้ง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นครับมันคือกระบวนการไกล่เกลี่ยซึ่งคนกลางเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นที่เกรงใจ okay. เป็นที่นับหน้าถือตาซึ่งอันนี้ก็เข้ากระบวนการคือตรงแหละคุณสมบัติใช่แต่ทีเนี้ยเราไม่สามารถการันตีได้นะ ว่าเขาจะทำตามความเกรงใจเขามีระดับไหนคือเราไม่สามารถทำหาความเกรงใจกับคนบ้าได้นะพี่ทิน
สมมุติว่าเราไม่ปกติอย่างเงี้ย มีผู้ใหญ่ใหญ่แค่ไหนเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ของโลก มาเจรจาว่าเธออย่าทะเลาะกันอีกนะ คือเข้าใจแต่ไม่ทำซะอย่างอ่ะก็เราไม่ปกติอ่ะผมก็ไม่สามารถหยุดได้ เราไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของคนที่มีความไม่เสถียรได้ โอเคผมพยายามเข้าใจถึงที่อาจารย์สื่อนะคนที่ไม่เสถียรนะ คนที่ไม่เสถียรครับไม่ stable แต่ในช่วงที่มีการเจรจาก็ต้องยึดตามหลัก แน่นอน ว่าเขาจะมีสัจจะไปก่อน แน่นอน ก็ แน่นอน ผมคิดว่ามันณเวลานี้มันทำได้แค่นั้น โอเค แต่ว่าในรอบนี้ในบางกรณีมันก็มีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเขาแสดงท่าทีว่าเขาพร้อมทำอะไรใหม่ๆนะอย่างเช่นนี่เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ถ้าฟังทางที่เขาแถลงที่ GBC เป็นครั้งแรกที่กัมพูชายินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทยในการลงพื้นที่เดินสำรวจแนว บ้านหนองจาน เส้นอ้างสิทธิ์แล้วก็วางหมุดชั่วคราวให้แน่ชัดด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ว่าพอลงอ่ะฝ่ายไหนจะยอมฝ่ายไหนไงก็ไทยจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะมันอยู่ที่การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต่อรองหน้างานด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ไปในทางที่เวิร์กถ้าเขามีสัจจะซึ่งก็ต้องหวังว่าเป็นเช่นนั้น เพราะว่าอยู่ในช่วงเจรจากัน งั้นตัดภาพมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็คือหลายคนมองว่าการตอบคำถามของคุณอนุทินเกี่ยวกับการตัดสินใจว่าคุณจะปราบปรามสแกมเมอร์ในหลายๆ ครั้งดูเหมือนท่านจะอึกอักหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับหม่อมปลื้มมองอย่างไรนะว่าอึกอักเพราะว่าอาจจะไปรู้ข้อมูลอะไรที่แบบโอ้โหไปเจอต่อหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวก่อนหม่อมปลื้มแป๊บนึง ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวนะเดี๋ยวหม่อมปลื้มได้ตอบแน่นอนในประเด็นนี้นะครับรวมถึงอยากจะให้วิเคราะห์การเมืองไทยด้วยนะฮะมองข้ามช็อตไปพรรคเพื่อไทยในวันที่31ตุลาคมจะมีการเลือกใช่ไหมฮะคณะกรรมการบริหารรวมถึงผู้นำของพรรคใหม่หม่อมปลื้มมองอย่างไรอาจารย์ตรินมองอย่างไรวิเคราะห์ยังไงในมิตินี้ได้บ้างน่าสนใจนะฮะติดตามครับช่วงหน้าครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ตรินนะฮะและก็หม่อมปลื้มคุณผู้ชมครับเราถามนะฮะเรามีโหวตของทางรายการอยากจะให้มาช่วยตอบหน่อยนะฮะเราถามว่าคุณเคยเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่ตอบกันมาหน่อยฮะเคยกับไม่เคยนะฮะคุณผู้ชมครับแต่สำหรับผมมีคนใกล้ตัวใกล้ชิดผมโดนไปแล้วนะฮะมีโดนอยู่ฮะโดนสแกมเมอร์ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะประมาณปี2ปีที่แล้วนะโดนไปแล้ว เสีย นะครับ หายเยอะไหมครับ ประมาณ 85,000อันนั้นยังดีว่าหยุดทันนะครับดีว่าหยุดทัน ถ้าไม่หยุดนี่เป็นแสน โอ้โห เป็นล้าน น่าจะเจ็บหนักนิดนึงนะครับอย่างนี้นะฮะกลับมากันต่อผมขอไปที่ประเด็นเรื่องของท่านอนุทินหน่อย ครับ นะที่ผมถามในช่วงทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับบอกว่ามีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าพอสื่อไปถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของการท่าทีหรือว่าแนวทางในการปราบสแกมเมอร์หลายๆครั้งดูเหมือนว่าท่านจะไม่ได้ตอบโฟลว์หรือว่าไม่กล้าตอบหรือว่าอะไรผมไม่รู้อึกอักอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็น มันสะท้อนอะไรให้ ผมคิดว่ามันเป็นสไตล์การพูดของคุณอนุทินซึ่งจะระมัดระวัง แล้วก็จะไม่หลุดอะไรออกมาอย่างผงผางก็คือว่าจะคิดก่อนตอบในประเด็นเนี้ยเพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องซึ่งเราอยู่ในโลกซึ่งยังขาดข้อมูลอยู่ แล้วก็คนไทยจำนวนมากรวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยดันไปสรุปว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีรายชื่อ1 2 3 4 5ของคนนู้นคนนี้บริษัทนู้นบริษัทนี้หรือนักการเมืองไทยที่แบบเชื่อมโยงไปถึงผมจะใช้คำว่าเครือข่ายเซินจื้อแล้วกันเอาง่ายๆที่ถูกเปิดโปงในรอบนี้โดยสหรัฐเนี่ยเครือข่ายเซินจื้อ Prince Holding ทั้งหมดเนี่ยคือเอาจริงแล้วถ้าคุณไปดูข้อมูลซึ่งออกมาในช่วง5 วันแรกในข่าวในทั่วโลกเนี่ยคือมันไม่มีคนไทยไงมันมีแค่3 คนซึ่งไปเป็นที่ปรึกษาของBIC Group ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาจริงก็ได้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะณเวลาเนี้ยผมยังให้มุมมองว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะระมัดระวังถ้าเขาจะเล่นใคร ก็เลยไม่ตอบ คือเขาจะตอบ ก็เลยเดินหนี มั่วๆไม่ได้พูดง่ายก็คือว่า โอเค วันเนี้ยถ้าเขาจะอายัดทรัพย์สินใครอ่ะว่าเป็นคนซึ่งรับเงิน
มาจากมาเฟียขาใหญ่ที่กัมพูชาที่เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งสแกมเมอร์หรือเสินจื้อเองหรือเครือข่ายเสินจื้อเนี่ยเขาต้องชัวร์ว่าอายัดแล้วไอ้คนนั้นน่ะมีแนวโน้มว่าน่าจะผิด 90 ถึง 100%คือเขาต้องระวังและถูกต้องแล้ว คืองานเนี้ยเขานั่งเอาใจสายโหดสะใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นผม โอเค ยังให้โอกาสว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่าคนไทยไม่ได้พัวพันเท่าที่เราคิดแต่ว่ามันก็คงมีบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้คือรองเพราะผมไม่มีข้อมูล เข้าใจแต่คราวนี้ที่ผมถามก็คือว่าลักษณะการตอบของ ไม่มีอะไรเลย ของ ผมไม่อ่านผมคิดว่า อึ นาก ยก อักหมายความอึกอักบางคนอาจจะบอกเฮ้ยอาจจะไปเจอตอนหรืออาจจะไปเจอข้อมูล ไม่ใช่ ที่แบบไม่กล้าพูดหรือให้ ผมคิด พูดไม่ ว่า ออกอะไรอย่างนี้เปล่าเป็นอย่าง ผม นี้ คิด เปล่า ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค ผมพยายาม โอเค จะให้โอกาส fair enough นายกทำงานเรื่องนี้ โอเคฮะ เพราะว่าไม่คืองี้แต่ถ้าเป็นประเด็นที่สื่อมวลชนไทยโอ้โหทราบกันดีว่าเฮ้ยคนนี้เป็นอย่างไรนู่นนี่เป็นอย่างไร ผมคิดว่ามันแฟร์ที่จะวิเคราะห์แบบนั้น แต่ว่าณเวลาเนี้ยถ้าคุยกันเองเนี่ยไม่มีใครรู้ เราแค่เชื่อว่ามันมี ใช่เข้าใจป่ะ ใช่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่ายิมเลียกซึ่งชื่ออยู่ในข่าว มีคนหนึ่งเป็นขายใหญ่เหมือนกันที่เกาะกงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ที่ประเภทถือสองสัญชาติในไทยเนี่ยก็รัฐบาลก็คงจะต้องเพ่งเล็งแล้วว่าทรัพย์สินที่มาที่ไปถูกต้องไหมแต่ถ้าจะทำอะไรก็ต้องเป็นธรรมไม่ใช่ว่าอเมริกาขึ้นแบล็คลิสต์แล้วทุกอย่างที่คนนั้นมีอยู่ตกเป็นของทรัพย์สินรัฐไทย ผมว่าอย่างนั้นก็ไม่แฟร์คือ โอเค กระบวนการยุติธรรมต้องมี ไม่ได้แปลว่าอยู่ในรายชื่อรีพอร์ตของสสสหรัฐ แล้วเป็นคนชั่วเสมอไป โอเค เขาก็อาจจะทำงานพลาดด้วยก็ได้นะผมมองมุมนี้ก่อนด้วย โอเคอ่ะ งั้นเขาพลิกผลามไม่ได้ fair enough ในเรื่องของการวิเคราะห์ในมุมของหม่อมปลื้มนะครับผู้ชมครับก็คือเป็นนักวิเคราะห์ข่าวแล้วก็ติดตามเรื่องการเมืองอย่างหนาแน่นนะครับส่วนอาจารย์ตรินเองอาจารย์ตรินผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงคาดหวังว่าอาจารย์ตรินจะวิเคราะห์เรื่องของภาษากายคนนู้นคนนี้คนนั้นไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเอาเป็นกลางๆการตอบคำถามที่มีลักษณะอึกอักไม่ได้บอกว่าท่านอนุทินนะแต่ว่าทั่วไปอ่ะ ทุกคนน่ะ หลักจิตวิทยาคือคนอ่ะ โอเค มันบ่งบอกอะไรได้บ้างในฐานะที่เป็นนัก ครับ วิเคราะห์เรื่องของ เหตุผลที่คุณปลื้มบอกมาก็มีส่วนเกี่ยวข้อง การที่เราต้องระมัดระวัง เราต้องคิดก่อนพูด มันก็เป็นส่วนที่ทำให้วิธีการเรียบเรียงคำพูดเนี่ยมันจะต้องคิดก่อนมากๆ หรือบางทีณห่วงเวลานั้นมันยังตอบไม่ได้ เพราะคำตอบของผู้นำมีผลกระทบหลายส่วน อันนี้ นะครับ อันนี้ก็จริง เพื่อข่าวพูดแต่ละครั้งอ่ะเอาไปแปลในกี่ภาษาสร้างความสัมพันธ์หรือทำลายความสัมพันธ์ได้เลยจากแค่คำพูดนะค ถู รั กครับถูก ซึ่งผมให้ 10 ข้อแล้วกัน ความหมายให้ไปเลือกเอาเองว่าเป็นแบบไหน ซึ่งปรับใช้ได้กับทุกเคสที่ตอบคำถามไม่ไหลลื่นหรือว่าอึกอักนะครับการตอบคำถามอึกอักหมายความว่าอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับไม่แน่ใจในคำตอบ อาจจะจำไม่ได้หรือยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน โอเคอันนี้เข้าใจ โอเค ข้อที่ 2กำลังประมวลผลหรือกำลังคิดคำตอบอยู่พยายามเรียบเรียง แต่สุดท้ายถ้าทำไม่ได้ การเดินหนีมาก็เป็นการจบการตอบคำถามที่จบ ข้อ 3 ครับ รู้คำตอบแต่ไม่อยากพูดตรงๆ เพราะอาจส่งผลเสียต่อคนอื่น หรือสถานการณ์ณตอนนี้ ข้อ 4 ครับโกหกหรือปิดบังบางอย่าง พยายามหาเวลาเพื่อเบี่ยงเบนหรือคิดคำโกหกให้เนียนกว่านี้ค่อยตอบ อันนี้ข้อ 4 นะครับ ข้อ 5 รู้สึกผิดหรืออึดอัดใจ จะตอบคำถาม โดยเฉพาะจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันเซนซิทีฟมากๆ มันก็จะมีความรู้สึกอิโมชันมาผสมปนเปก่อนจะตอบ ข้อ 6 ครับ กลัวผลลัพธ์ของคำตอบ เช่น กลัวทัวร์ลง กลัวการโดนตำหนิ กลัวความผิดหวังของคนอื่น โอเคฮะ ข้อ 7 ไม่อยากให้คำตอบกระทบคนอื่น ก็พยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อ หรือพูดอะไรที่เป็นข้อมูลเฉพาะเจาะจง ข้อต่อมาครับ ไม่อยากอายหรือเขิน อันนี้ผมตัดออกนะอายหรือเขินคงไม่ใช่ เพราะว่าท่านน่าจะมีความช่ำชองในการให้คำตอบกับสื่ออยู่แล้วนะครับ หมายถึงคนที่ต้องเจอ ทุก สื่ ค อน ตลอด ทุกคนที่เจอสื่อตลอดเขาคงไม่อายหรือเขิน เวลาอึกอักน่าจะเหมาะสำหรับชาวบ้านมากกว่าถ้า โอเค จะพูดเรื่องนี้ ข้อ 9 ขาดความมั่นใจในตัวเอง เพราะไม่แน่ใจว่าคำตอบจะดีพอต่อความคาดหวังไหม ข้อสุดท้ายครับ ติดนิสัยพูดไม่ตรงจุด หรือช่างเลือกคำพูด คือเป็นคนเลือกคำพูดเยอะอยู่แล้ว แล้วก็แต่ไม่ได้หมายความว่าโกหกนะ หมายความว่าอาจจะคิดมากกว่าคนอื่น กระบวนการกลั่นกรองมันอาจจะซับซ้อนกว่าคนอื่น มี 10 ข้อให้เลือกความเป็นไปได้สำหรับคนที่ตอบคำถามอึกอัก หรือไม่สามารถตอบโฟลว์ได้ในทุกกรณี
อันนี้ก็ไปเลือกเอา เอาไปเลือกเอาครับมี10ข้อ ว่าจะเป็นข้อไหนอะไรยังไง ใช่ คุณผู้ชมครับ แต่ที่พูดมาทั้งหมดมันก็สามารถที่จะคิดไป ผมว่ามันการที่เราไม่รู้ข้อมูลอ่ะ แล้วเราไม่พูดดีกว่าดีกว่าพูดนะ เพราะการที่เราพูดด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เราไม่รู้อะไรเลย ไม่จริงอันนั้นเสียหาย คือในกรณีของที่สหรัฐอเมริกาเขาออกแถลงการณ์รอบที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณเข้าไปดูประกาศในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันก็มีข้อมูลชุดหนึ่งนะผมเชื่อว่าข้อมูลชุดนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเนี่ยสามารถประสานขอมาได้ แต่มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แปลว่าตำรวจไทยจะสามารถดำเนินคดีได้ทันทีกับคนนั้นนะฮะแต่ว่ามันกลับไปที่ประเด็นเดิมก็คือว่าถ้าคุณไปดูรายงานของสหรัฐรอบนี้ ที่เขาพาดพิงก็มีบริษัทอสังหาในไทยที่บริษัทของ Prince Group เนี่ยเอาพยายามที่จะไปกล่าวอ้างในการตั้งออฟฟิศที่ไทเปและลอนดอนว่าบริษัทอสังหาในไทย 3-4 รายเนี่ยซึ่งมีชื่อเสียง ซึ่งแต่ละรายออกมาปฏิเสธหมดแล้วนะออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวอะไรกับ Prince Group เนี่ย Prince Group ไปกล่าวอ้างว่าเรามีพอร์ตโฟลิโอการลงทุนในอสังหาเซตนี้ในไทยแล้วบริษัทเอกชนพวกนี้เขาก็ออกมาเรียงหน้าชี้แจงคือนอกเหนือไปจากนั้นมันก็มีเรื่องของกรรมการ 3 คนซึ่งถูกอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของลิมเกียกใน BIC ณเวลานี้ข้อมูลมีแค่นั้นแล้วเมื่อมีแค่นั้นถ้านายกเปิดอะไรเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องเป็นระดับตัวเป้งไงแต่ว่านายกก็ยังไม่เปิดอะไรเพิ่มมันอาจจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น โอเคงั้นผมไปประเด็นหนึ่งแล้วเข้าใจเรื่องของนายกแล้วแต่คราวนี้ยังอยู่กับการปราบสแกมเมอร์อยู่นะครับเราตั้งหัวข้อไว้ตรงนี้ตำรวจไทยแฉเขมรยื้อเวลาจับสแกมเมอร์แม่สอดแตก KK Park หนีทะลักเข้าไทยอันนี้คือ2กรณีนะครับเอากรณีแรกก่อนตำรวจไทยเขาแฉบอกเขมรยื้อเวลาในการจับสแกมเมอร์มันก็เกิดคำถามตกลงใช่คือปัญหาอยู่ที่ทางนู้น อยู่ทางนู้นปัญหาอยู่ที่ทางนู้นเพราะว่านั่นคือท่อน้ำเลี้ยงของฝ่ายความมั่นคงที่นู่นไงคือที่เราพูดมาเมื่อกี้ที่อาจารย์เชื่อมประเด็นที่ว่ามันอยู่ที่เรื่องของอำนาจแล้วก็เรื่องของเงินทองเลยมันก็เชื่อมกันหมดใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้ให้ข้ออ้างฝ่ายไทยนะแต่ว่างานส่วนใหญ่มันเป็นงานของที่นู่นมากกว่าที่นู่นจะต้องที่นู่นจะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงไงแต่เราอำนาจไงคือแต่เราส่งหน่วยสวัสดทีมเข้าไปมันไม่เหมือนเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมเกาหลีใต้เขาสามารถที่จะเกาหลีใต้กดดันเข้าไปเลยเขาดันไปเอาคนเข้ามาใช่ไงแต่เขาดันเข้าไปคือทำไมต้องไปเอาคนเข้ามาไม่ใช่คือช่วยส่วนหนึ่งแต่ว่าเอากลับมาเพื่อดำเนินคดีนะฮะคนเหล่านี้กลับไปไม่ใช่ว่ากลับไปอยู่สุขสบายไม่ใช่นะฮะเพราะคนเหล่านี้คือคนที่โทรกลับไปหลอกพ่อแม่พี่น้องชาวเกาหลีใต้ถูกต้องไหมฮะก็เหมือนคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นแล้วโทรกลับมาหลอกพ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยไงแต่เขาสามารถเข้าไปได้อาจารย์เฮ้ยเกาหลีใต้เขาได้คะแนนระดับสากลเรื่องพวกนี้แล้วเขาเป็นสายโหดคือเขาเก่งเรื่องนี้งั้นเราต้องโหดมากๆเราก็ต้องโหดสิครับเรื่องแบบนี้ มันเป็นวาระของโลกแล้วอ่ะมันไม่ใช่วาระแห่งชาติอย่างเดียวแล้วคือเรื่องสแกมเมอร์มันมีเป็น10 ปีแล้วมูลค่าความเสียหายอ่ะทวีคูณทุกปีไม่มีน้อยลงเลยมันขึ้นตลอดคนไทยเสียเงินวันละ77 ล้านบาทวันละ77 ล้านบาททุกวันเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะไม่น้อยครับแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วมันคือเงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยถูกคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับพรรคเพื่อไทยนะฮะหม่อมปลื้มจะวิเคราะห์ยังไงไปข้างหน้านะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาจุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับหม่อมปลื้มและก็อาจารย์ตรีนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อก่อนที่จะไปเรื่องของการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะคุณผู้ชมครับไปที่อาจารย์ตรีนิดนึงคือนอกรอบเนี่ยเราคุยกันนะ3 คนตกลงเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์ยังไงแน่นอนไปทลายที่จุดต้นตอนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดถูกต้องนะครับแต่ในเวลาเดียวกันตัดภาพกลับมาเราก็สงสัยเหมือนกันนะฮะว่า
ทำไมสแกมเมอร์มันถึงหลอกคนได้ง่ายขนาดนี้ทำไมคนเราหลงเชื่อได้ง่ายขนาดนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าจิตวิทยาของพวกนี้มันสูงมากอาจารย์ตรินอาจจะพอวาดภาพให้เราเห็นได้ไหมฮะสรุปได้ไหมฮะว่าทำไมยังมีเหยื่อสแกมเมอร์บนโลกใบนี้แล้วทวีความรุนแรง ครับ มากยิ่งขึ้น คือคนที่โดนหลอกไม่ใช่คนโง่เสมอไปนะ อ่าฮะ คนที่โดนหลอกเป็นหมอเป็นอาจารย์เยอะแยะครับ อ่าฮะ แต่การที่สแกมเมอร์มันเล่นกับอารมณ์ อ่าฮะ ซึ่งอารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องทำอะไรเร่งด่วนเนี่ย อ่าฮะ หรือว่าหลงไปกับสิ่งนั้นอ่ะมันมีอยู่ 3 อารมณ์หลัก ครับ อารมณ์แรกคืออารมณ์กลัว อันเนี้ยฉลาดแค่ไหนถ้าเราได้กลัวขึ้นมาแล้วเนี่ยการคิดตัดสินใจเชิงเหตุผลเราจะลดลงตามธรรมชาติของการทำงานของสมอง ครับ คือเมื่ออารมณ์กลัวเกิดขึ้นครับ เคยมีสติเคยปากดีแค่ไหนอ่ะพออารมณ์กลัวมันครอบงำปุ๊บคราวเนี้ยเราจะลนลาน แล้วก็จะทำตามสิ่งที่เราคิดว่ามันปลอดภัย อย่างเช่นสิ่งที่สแกมเมอร์ชอบใช้มากที่สุดคือ the power of authority คือ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วชาวบ้านทั่วไปเขาก็จะกลัวและเกรงใจการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เช่นอ้างว่าเป็นตำรวจ อ้างว่าเป็นสำนักงานที่ดิน อ้างว่าเป็นสรรพากร สรรพากรจะมาตรวจทรัพย์สินคุณมีชื่อเกี่ยวพันกับบัญชีม้านะ คนบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่เกี่ยวไม่รู้จักไม่เคยไปจังหวัดนี้ไม่เคยเปิดบัญชี ถ้าคุณอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจ คุณต้องโอนเงินมาให้เราตรวจสอบ คนที่กำลังกลัวอยู่ครับจะทำทุกทางเพื่อแสดงว่าตัวเองบริสุทธิ์เขาก็เลยจะนี่ไงตรวจสอบได้เลย มีคุณลุงคนหนึงน่าสงสารมากก็คือโอนเงินไป เงินไม่พอเอาบ้านที่เป็นสมบัติชิ้นเดียวไปจำนอง ใช่ครับ แล้วเอาเงินโอนไป ครับ นะครับ อันนี้คือใช้ความกลัว อันนี้ก็จะอันต่อมาเนี่ย อันนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพที่มีมาเป็นร้อยปีแล้ว ใช้ความโลภตราบใดที่เราไม่โลภเราไม่มีวันตกเป็นเหยื่อในลาภมิควรได้ อย่างเช่นการลงทุน 5,000 ได้กลับมา 10,000 เลยหมื่นเลยเนี่ย มันไม่ใช่การลงทุนปกติ เพราะการลงทุนปกติมันจะมีเกณฑ์เพดานดอกเบี้ยอยู่ว่าได้ขนาดไหน อะไรที่มันดูดีเกินไปได้เงินเยอะค่าตอบแทนไวเนี่ยสำหรับคนโลภมักจะกระโจนไปสู่เหยื่อล่อนี้เสมอย กเว้นคุณซื้อทองไปก่อนหน้านี้นะ ใช่ แก๊งตกทองไง แก๊งตกทองมีมาตลอด อ๋อใช่ใช่ใช่ คือแก๊งตกทองคือการที่ทองตกอยู่ แล้วมีคนเจอพร้อมกับคุณ แล้วคุณก็บอกว่าอุ๊ยเราเจอพร้อมกันเรามาแบ่งคนละครึ่งกันไหมนั่นคือลาภที่คุณไม่ควรได้ตั้งแต่แรก ซึ่งสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนวิธีตกทองเป็นวิธีการบอกว่าลงทุนเท่านี้ได้กำไรมหาศาล ต้องอย่าไปหลอกตัวเอง ถูก อย่าไปหลอกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองสมควรได้สิ่งที่ได้มาง่าย ๆ แบบนั้น ไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ ครับ และของฟรีไม่มีในโลก นี่คือข้อที่สอง คิดแบบนี้ ข้อต่อมาครับ การหลงการรัก อันนี้คือโรแมนต์สแกม romance ซึ่ง scam ใช่เลย สร้างความเสียหายไม่น้อยไปกว่าการซื้อของออนไลน์เลยโรแมนต์สแกมนี่สร้างความเสียหายมากทั่วโลกเลยนะ ก็คือหลอกให้รักแล้วก็ร่วมลงทุนหรือหลอกให้รักแล้วก็จ่ายเงิน เราก็เชื่อ คือเรียกว่าพิกบูชริง ใช่ครับอันนั้นคือคำศัพท์ใช่เลย pick butchering พิกบูชริง คือเขาจะส่วนใหญ่จะเจาะกลุ่มไปที่ผู้สูงอายุหน่อยนะ ที่อายุสถานะทางการเงินค่อนข้าง stable แล้วก็มีอำนาจหน้าที่ อย่างเช่นอายุ 45 ปีขึ้นไป พอคนกลุ่มนี้พออายุมากเป็นชั้นระดับผู้จัดการแล้วเนี่ยเขาจะมีเงินเก็บพอประมาณ นักศึกษาเขาไม่หลอกนะนักศึกษานักเรียนเนี่ยไม่มีเงิน ฉะนั้นการมีเงินเก็บแล้วก็มีเวลาแล้วเหงา ผู้สมรสเสียชีวิต หรือว่าลูกหลานโตไปแล้วแต่งงานไปมีครอบครัวของตัวเองเนี่ยเขาจะทำให้เขาเหงาไอ้ช่องว่างตรงเนี้ยเขาเรียกว่าความสบายใจทางด้านอารมณ์ พอมันมาซัพพอร์ตเรามันเหมือนเลิฟบอมบิ้งครับGood night Good morning ทุกวัน เรียกที่รัก ต้องไม่ไปคุยด้วยตั้งแต่แรก เอ๊ะก่อน โอเค นี่คือสามอารมณ์ อย่างนี้นะอาจารย์ตินมีอันหนึ่งพอดีผมเห็นเหลือไปเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมท่านหนึ่งมาแล้วน่าสนใจมากเขาบอกว่าถ้าฉลาดแล้วจะไม่หลงจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์เพิ่มเติมนะ ครับ เพราะเขาบอกถ้าฉลาดแล้วพิมพ์มาหลายครั้งผมก็อยากจะถามจริงหรือเปล่าวะถ้าฉลาดแล้วแสดงว่าจะไม่หลงใช่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวฝากไว้นะเดี๋ยวถามนะฮะหมอมปลื้มครับตัดภาพไปเลยฮะการเมืองพรรคเพื่อไทยใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำฮะ ก็ผมไม่รู้สิ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า โอกาสที่จะคิดว่า ไม่คือผมไม่แน่ใจว่าตกลงเขาจะให้เป็นพรรคของตระกูลชินวัตรหรือเขาจะปล่อยให้คนนอกเข้ามาบริหารมันอยู่ที่ว่าถ้าให้คุณเดาใจเขาอ่ะก็อย่างนี้ถ้าคุณเป็นเขาอ่ะคุณจะทำอย่างไรใช่ไหมคือในที่สุดแล้วคุณแค่ต้องนั่งเดาใจว่าคุณทักษิณคุณแพทองทานเขาจะอย่างไรกับพรรคนี้นั้นควรจะเป็นคนในตระกูลทัก ผมคิดว่าควร ไม่อันนี้ ควรจะเป็น ในมุมของคนที่ติดตาม
มันสายเกินไปที่จะบอกว่าควรจะเป็นอย่างไรแล้วเพราะว่าการตัดสินใจที่จะเซฟพรรคให้พรรคเป็นที่นิยมของประชาชนเนี่ยมันทำได้แต่ว่าไม่ใช่เวลานี้มันสายเกินไปมันstrategy ในการบริหารพรรคเนี่ยมันปรับได้ในยุคสมัย ซึ่งยังพอที่จะปรับแบรนดิ้งได้ โอเค แต่ตอนนี้มันอาจจะสายเกินไปแล้ว เดี๋ยวจะวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าเพราะอะไรนะครับ อีกคำถามหนึ่งฮะหม่อมปลื้มครับ คิดว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลจะยุบสภา อ๋อ ก่อน ผม ที่จะยุบสภาก่อนที่จะกำหนดหรือเปล่าหม่อมปลื้มเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทีวีไม่พอนะฮะไปที่เชโรดิจิทัลใน YouTube ครับ Facebook ไปที่ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปฟังคำตอบของสองท่านนะครับแน่นอนค้างคาอาจารย์ประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าฉลาด ว่า จะ ถ้า ไม่ ฉ หล ลาง ดแล้วจะไม่หลงใช่หรือไม่ฉลาดแล้วจะไม่หลงใช่หรือไม่ แต่เรื่องของการเมืองคนที่รักคนที่หลงพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็เป็นแฟนคลับฮาร์ดคอร์เขาจะผิดหวังไหมกับพรรคเพื่อไทยในครั้งหน้า ไปชมกันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านก่อนครับทางทีวีครับ ขอบคุณครับ เจอในออนไลน์ครับผมไม่เถียงครับ สวัสดีครับ กลับมาต่อครับถกไม่เถียงช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับหมอมปลื้มและอาจารย์ตรินนะครับคุณผู้ชมเรามีคำถามที่ถามท่านนะฮะคุณเคยตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่นะครับช่วยกันโหวตกันเข้ามานะสแกมเมอร์ความหมายก็คือเป็นพวกไอ้ call center พวกอะไรนู่นนี่นะที่มันหลอกให้เราโอนตังค์พวกนี้นี่คือสแกมเมอร์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเคยตกเป็นเหยื่อหรือไม่อย่างไรโหวตกันเข้ามาหน่อยนะคุณผู้ชมครับตอนนี้โหวตกันเข้ามาประมาณสัก 5,000 กว่าโหวตนะครับอยากสักหมื่นโหวตได้ไหมฮะอยากรู้เพราะตอนนี้คุณผู้ชมชมกันเข้ามา 10,000 กว่าคนแล้วนะครับอย่างนี้มิติการเมืองแน่นอนหม่อมปลื้มก็ตามเรื่องของการเมืองแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการข่าวต่างประเทศด้วยนะครับก็มีความรอบรู้นะฮะแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่หม่อมปลื้มวิเคราะห์ก็วิเคราะห์บนพื้นฐานของตรรกะลอจิกนะฮะในการวิเคราะห์นะครับอาจารย์ตรินนะฮะหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการนักจิตวิทยานักอาชญา นักอาชญาวิทยา คนละอาชีพเลย นักอาชญาวิทยาเชิญจิตวิทยา และพฤติกรรมอาชญากร นะครับเพราะฉะนั้น วันแหน่งยาวไปหน่อย ครอบคลุมหลายมิติกันนะฮะรอฟังกันต่อไปแต่แน่นอนผมถามหม่อมปลื้มเมื่อสักครู่ก่อนจบรายการบอกว่าใครจะมาเป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยหม่อมปลื้มบอกผมไม่รู้ครับเอาแน่นอนสิฮะท่านไม่รู้แต่คาดการณ์ว่าจะเป็นใครเป็นคนในตระกูลหรือนอกตระกูลก็ไม่รู้ อาจจะไม่สำคัญก็ได้เพราะว่า มันสายเกินไปถูกไหม ผมเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะให้คุณแพทองธารเนี่ยเป็นหัวหน้าไปแต่ปรากฏว่าหัวหน้าต้องลงนาม รับรองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคนที่จะลงสมัครเป็นสสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแพทองธารเขาลงนามรับรองเสร็จแล้วก็จะมีคนไปร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าคนซึ่งได้รับการลงนามรับรองโดยคนซึ่งโดนศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยจะมีปัญหาเดี๋ยวโดนสอยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนหัวหน้าก็คือเปลี่ยนคนมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ซึ่งลงนามและอักษรรับรองแค่นั้นคือถ้าเป็นแค่นั้นเนี่ยแสดงว่าคนใหม่เนี่ยมาเพื่อลงนามในเอกสารเฉยๆอย่าไปซีเรียสคุณเก็ตผมปะก็คือว่าก็คือหมายความว่ายังเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรอยู่ยังเป็นพรรคที่คุณนุ้งอิงยังเป็นหัวหน้าพรรคที่แท้จริงอยู่ก็คือว่าไม่ใช่ว่าคุณนุ้งอิงจะไม่มาช่วยหาเสียงไม่ใช่ว่าคุณนุ้งอิงจะทิ้งพรรคไงผมเข้าใจว่าณเวลานี้มันเป็นเช่นนั้นก็เลยกลายเป็นว่าไม่สำคัญก็คือมันสำคัญอะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแพทองธารเขาจะไม่เล่นการเมืองแล้วก็คุณทักษิณในเวลาซึ่งออกมาจากเรือนจำอีกสักพักก็ไม่สนใจแล้วก็เป็นพรรคซึ่งตระกูลชินวัตรทิ้งแล้วถ้าอย่างนั้นมีนัยสำคัญแต่ผมเข้าใจว่าตามที่เขาอธิบายมาเนี่ยผมเอาตามที่เขาอธิบายเองนะก็คือว่ามันเป็นเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องทางเทคนิคเพื่อไม่ให้คนไปร้องกกต.เดี๋ยวกกต.ก็ต้องเป็นบุรุษไปรษณีย์เทคนิคใช่เพราะว่าแต่นี่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าคุณขาดจริยธรรมเนี่ยมันเป็นบาปติดตัวสำหรับผมซึ่งไม่เป็นธรรมทำให้คุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณสมมติคุณแพทองธารจะไปทำธุรกิจมีชื่อในเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาอีกไม่มีศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่มีจริยธรรมโทษทีทั้งที่มีจริยธรรมคนไทยส่วนใหญ่ก็มีจริยธรรมทั้งนั้นไม่ได้เป็นแก๊งสแกมเซ็นเตอร์ประเด็นก็คือว่าแต่ว่าเมื่อมีตราบาปนี้ติดจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของรัฐธรรมนูญนะสำหรับผมคุณทำอะไรไม่ได้เลยรวมทั้งประทับรับรองลงนามให้คนอื่นเล่นการเมืองก็ไม่ได้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแค่เป็นผมคิดว่าเป็นเรื่องการเปลี่ยนคนลงนามแค่เทคนิคเฉยๆครับเพราะฉะนั้นก็คือยังเป็นพรรคของคุณนุ้งอิงอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไม่รู้สิว่าจะเป็นใครก็ไม่สำคัญมั้งโอเคไม่สำคัญก็นี่คำถามหนึ่งแต่ยังไม่ต้องตอบนะฮะเพราะผมไปอาจารย์ตีหนึ่งคำถามหนึ่งก็คือคำถามที่ว่า
หมอมปลื้มคิดว่าจะมีการยุบสภาก่อนที่ โอเคโอเค คุณอนุทินตั้งเอาไว้คือ31 มกราหรือเปล่านะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนนะฮะอ่ะอาจารย์ตรินกลับมา ผมว่ากลับมาที่ประเด็นที่มีคุณผู้ชมเขียนมา คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าถ้าฉลาดก็จะไม่หลง ความหมายคือว่าเราก็ถามอาจารย์ตรินใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมคนไทยหรือว่าคนทั่วโลกแหละใช่ไหมฮะโดนสแกมเมอร์หลอกได้ถูกต้องไหมฮะนั่นอาจารย์บอกว่า3 พฤติกรรมใช่ไหมอาจจะแบบเหงาบ้างแหละใช่ไหมหรือว่า โอ้มีหลายอารมณ์เนี่ยเขียนไว้ประมาณ6 อันครับ ใช่ไหม คือ แล้วเขาก็เลยมีคนถามว่าเฮ้ย ถ้าฉลาดจะ ถ้า ไม่ห ฉ ลง ลาด นะ แสดงว่าคุณจะไม่หลง ถ้าฉลาดจะไม่โลภถ้าฉลาดจะไม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมความหมายคือกำลังจะบอกว่า ถ้าฉลาดมีความเฉลียวฉลาดจะไม่หลงกลสแกมเมอร์ อันนี้น่าสนใจมาก บางคนคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ไม่ได้ฉลาดไงครับ สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่ออยู่ดี คือ เดี๋ยวต้องมาตีความกันอีกนะคิด เพราะว่าความฉลาดเนี่ย ตาย ความฉลาด ตาย ฉลาดแบบไหน อ่าฮะ มันมีฉลาดทางด้าน IQ EQ โอ้มีหลายคิวเลยคำว่าฉลาดเนี่ยถ้าคุณเอาอะไรการันตีอย่างเช่น คนเป็นหมอ ผู้พิพากษา นักบินทุกคนตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ได้หมด เมื่อถึงห่วงเวลาที่อารมณ์มันนำการคิดเชิงเหตุผล อารมณ์มีอะไรบ้าง มีกลัว เปลี่ยว โลภไม่รู้จริง และอยากจะลงทุน อยากให้เงินที่มีอยู่1 ล้านเนี่ยงอกเงย แต่ไม่รู้จะลงทุนอะไร มีคนมาชวนลงทุนก็เลยทำตาม การทำตามกันหรือลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ มีอารมณ์หื่นด้วยนะ ตกเป็นอารมณ์หื่นอยู่โดนสแกมเมอร์หลอก เริ่มคืน หวังไงหวังหวังโอ้มีผู้หญิงสวยแอดเฟซบุ๊กมาอยากคุยด้วยจังเลย หนุ่มหล่อ หนุ่ม ได้ ห หม ล่อ ด แบรดพิตยังโดนเอาลูกไปใช้ บอกว่าจะขอบริจาคทุนสร้างหนังใหม่อย่างเงี้ย ใช่ใช่ แล้วก็ทอมครูซ ใช่ ก็มีคนเชื่อครับ ใช่ ว่าทอมครูซเนี่ยมาจีบเขา มี อันนี้คืออารมณ์อะไรอ่ะ เหงาเหรอเหงา หรือไม่รู้คือทุกอารมณ์เนี่ยมันเป็นห่วงในจังหวะชีวิตทั้งวันของมนุษย์เนี่ยมันมีเรื่องอารมณ์ฉะนั้นการฉลาดอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่มีประสบการณ์เลย หรือว่าฉลาดอย่างเดียวเลย แต่ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้คุณก็ตกเป็นเหยื่ออยู่ดี ถ้าผมเปลี่ยนคำนี้ได้ไหมฮะถ้ามีสติ ถูก จะไม่หลงไม่โลภไม่อะไร ถ้ามีสติ อันนี้คำนี้ดีกว่าครับ ถ้ามีสติจะไม่ตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์สมมุติมีคนชวนคุณลงทุน ถึงแม้เขาจะไม่ใช่สแกมเมอร์คุณรู้ดีเรื่องข้อมูลการลงทุนแค่ไหน ถ้าคุณไม่รู้เลย เช่นมาเทรดทองกันโหลดแอปนี้มาสิเดี๋ยวผมสอน คุณไม่รู้อะไรเลยทำตามเนี่ยอันนี้น่ากลัว อันนี้จริงๆมันเป็นวัฒนธรรมคนไทยด้วยนะทำตามโดยไม่ตั้งคำถามไปบีบแต่ใส่สารพระภูมิปิ้นทำตามกันโดยที่ไม่ตั้งคำถาม เคยถามสารพระภูมิหรือยังว่าเขาชอบไหมก็อาจจะรำคาญก็ได้ครับ การเอาม้าลายไปตั้งเนี่ยครับ แค่ยกมือไหว้ ใช่ไหม ก็พอแล้วมั้งอะไรอย่างงี้ คุณ ป่ะ เอาม้าลายไปตั้งตามๆกันเป็น100 ตัวเป็น1,000 ตัว อ่าฮะ คุณเอามาตั้ง คุณไม่เคยถามเลยถามใคร ถามใครอ่ะ ก็ถามใครไง ถามใครก็ อาจจะถามคนแรกที่มาตั้ง ฉะนั้นคือการที่เราเชื่ออะไรง่ายๆ เช่นเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริง ๆ ที่โทรมา คุณเช็คก่อน จริงไหม ซึ่งเบอร์สแกมเมอร์สมัยนี้โทรกลับได้แล้วนะครับ การกดทิ้งแล้วโทรกลับจะไม่ติดเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะมันโทรกลับแล้วติด แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องคลิกลิงก์แต่มีรูปแบบใหม่จำนำ iCloud อันนี้พี่ทินเคยได้ยินไหม จำนำไม คือพี่ทินจะกู้เงินแต่ว่าธนาคารไม่ให้กู้ แล้วก็ไอ้ที่แบบถูกกฎหมายเขาไม่ให้ เขาก็จะมีติดว่ากู้ง่ายรับจำนำ iCloud ก็คือเขาเอาแค่ Apple ID กับพี่ทินกับพาสเวิร์ดมาจำนำแล้วเขาก็จะให้กู้เงิน โอ้โห แล้วคนเนี่ยไม่รู้เพราะคิดว่าแค่ให้ Apple ID แล้วทำไม สรุปแล้วคือถ้าไม่จ่ายดอกไม่จ่ายต้นนะครับ สั่งล็อกเครื่องได้จากระยะไกลและเรียกค่าไถ่ข้อมูลคุณได้ด้วย โอ้ตาย ซึ่งตอนนี้ เขา โด หล น อก กัน เอา เยอะ Apple ID โดนกันเยอะมาก อันนี้อันใหม่ มันไม่ใหม่มากหรอกแต่คนไทยไม่รู้ คนไทยไม่รู้ว่าการให้พาสเวิร์ด Apple ID มาจะเกิดอะไรต่อมา อันนี้คือแบบใหม่กู้เงินนอกระบบนะ นี่คือให้พาสเวิร์ด Apple ID เท่ากับเหมือนให้พาสเวิร์ด ATM เราเลยนะเนี่ย ถูกทำได้ทุกอย่าง โอ้ตาย อันเนี้ยครับก็เลยจะบอกว่าต้องมีสติ ทุกอย่างตรวจสอบข้อมูลก่อนไม่ว่าจะเป็น Facebook ของแม่คุณทักมายืมเงินหรือให้โอนเงินไปก่อน หรือเสียงเหมือนพ่อคุณแค่ไหน เช็คก่อนทุกสาย ทุกการโอนเงินออกต้องถูกเช็คเสมอแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานไหน เขาให้คุณโอนเงินเพื่อตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น
ไม่มี เราพยายามเตือนเรื่องนี้มาตลอดนะช่อง ใช่ 7 SC ของเราทุกช่วงข่าวเราก็ ถูก พูดเสมอนะแต่การถกไม่เถียงเราก็พูดเสมอนะยังมีเหยื่อมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ทั้งโดนแบบนึกออกบางคนโดนล้านหนึ่ง ครับ 2 ล้าน 10 ล้านอย่างเงี้ยเอาบ้านไปจำนองอย่างที่อาจารย์ ใช่ ตินพูดเราก็พยายามเตือนนะแต่สุดท้าย เราเตือนได้เท่าที่เราเตือนอะ การเสริมภูมิคุ้มกันในความรู้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าภารกิจที่คุณเห็นเกาหลีใต้ทำหรือสหรัฐอเมริกาทำในรอบนี้ ผมคิดว่าเขาเริ่มมองแล้วว่าเครือข่ายสแกมพวกนี้ปฏิบัติตนเปรียบเสมือนผู้ก่อการร้าย ผมยกตัวอย่างที่แบบเข้าใจได้ง่ายที่สุดคือหลังจากเหตุการณ์ 9/11 ในสหรัฐเนี่ย ไอ้ที่ World Trade Center ถล่ม ใช่สหรัฐอเมริกาเขามองว่าประเทศอัฟกานิสถานในเวลานั้นเนี่ยซึ่งเป็นรัฐบาลของกลุ่มตาลิบันปกครองอยู่เนี่ยให้ที่พักพิงสำหรับเครือข่ายการก่อการร้ายของโอซามาบินลาเดนหรืออัลเกดาอัลเกดาเนี่ยใช้อัฟกานิสถานเป็นฐานที่มั่น ซึ่งรัฐบาลตาลิบันเนี่ยก็ปล่อยให้อยู่ซึ่งรัฐบาลของประธานาธิบดีบุชเขาก็เลยส่งสัญญาณไปอย่างชัดเจนว่าถ้าไม่ยอมคายโอซามาบินลาเดนให้เราเนี่ยเราก็จะส่งกองกำลัง เข้าไปเลย ทหรบุกเข้าไป ซึ่งภารกิจนั้นเป็นภารกิจซึ่งมีชื่อว่า Mission Enduring Freedom เป็นภารกิจทางทหาร ซึ่งอเมริกาบุกเข้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงการปกครองเอาตาลิบันลงแต่ว่าตามจับบินลาเดนไม่สำเร็จนะบินลาเดนหนีได้ ผมคิดว่าไอสถานการณ์ในวันนี้สำหรับฮุนเซนเนี่ยเขาต้องทำความเข้าใจ ต้องตระหนักมากเลยนะ เขาต้องตระหนักแล้วว่าถ้าเขาปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไอสิ่งที่เขาเจอกับเกาหลีใต้อะเขาจะเจอกับอีกหลายๆประเทศ ใช่มันไม่ใช่แค่ไม่ใช่เกาหลีใต้ละ คือในที่สุดอ่ะผมคิดว่าที่อาจารย์พูดมาคือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันในพลเมืองในประเทศต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยผมคิดว่ามันก็พยายามทำกันอะไอการสร้าง awareness แบบเนี้ยรณรงค์อ่ะเมืองนอกก็ไม่ต่างจากเมืองไทย แต่ว่าการปฏิบัติการทลายเครือข่ายพวกนี้ในที่สุดมันก็ต้องใช้กำลังอะแต่ถ้าเกิดตำรวจกัมพูชาไม่ทำอ่ะ ใช่ หรือทหารกัมพูชาไม่ลงมือเองเนี่ยไอ้ data center พวกนี้หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในตึก ซึ่งเครือข่ายของยกตัวอย่างกรณีก็คือ Prince Group เนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์เขาใช้ตึกเขาใช้พนักงานแรงงานทาสอย่างคือพวกเนี้ยสำหรับผมอ่ะมันต้องทลายตึกแล้วก็จะล้างระบบคอมแล้วก็จับทุกคนออกมาเลย คือมันต้องเป็นการปฏิบัติภารกิจซึ่งใช้บุคลากรกำลังเยอะ ของรัฐ ของรัฐแล้ว รัฐจำเป็น กัมพูชาต้องทำถ้ากัมพูชาทำไม่ได้ก็ออกไป คือให้ประเทศอื่นก็ไปทำ กัมพูชาไม่ทำแต่นี่ฮะล่าสุดครับที่เมียนมาใช่ไหม เมียนมาทำฮะคุณผู้ชมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาทางทหารเมียนมาได้มีการทลายแก๊งสแกมเมอร์ที่เรียกกันว่าอาณาจักร KK Park บริเวณตรงข้ามชายแดนแม่สอดเลยนะฮะ กลายเป็นว่ามีชาวต่างชาติร่วม200 ชีวิตเนี่ยฮะ ทำงานอยู่ในนั้น หนีตายก็แน่นอนนะฮะ เห็นกันหมด ก็นี่แหละฮะหนีตายข้ามแม่น้ำมาฝั่งไทยครับนี่ฮะแล้วคาดว่าจะเพิ่มถึงหลักพันในวันนี้นะฮะไม่ใช่แค่ อันนี้ 200 นะ คุณรายงานว่าเป็นข่าวดีใช่ไหมเนี่ยอย่างน้อยคือก็ทลายไปอีกรังหนึ่ง ก็ คือ ถ้า แต่ลอยน้ำเข้ามาประเทศเรานะ ก็นี่ไง ไม่แต่ เราก็ต้องรับมือไง แต่ว่ามันต้องเคลียร์ไอ้ข้อมูลคลังข้อมูลพวกนั้นด้วยนะนั่นคือปัญหาเลย คือหมอมปลื้มพูดมานี่คือเห็นภาพนะว่ามันต้องทลายนะแล้วนี่เขาเข้าไปทลายนี่เขาต้องหนีออกมาแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายอ่ะอาจารย์ตรินหมอมปลื้มคุณผู้ชม แล้วคนเหล่านี้ถ้าเราไม่จับจ้องอย่างดีๆนะมันจะหลุดเล็ด ครับ เข้ามา แต่อย่างน้อย เข้ามากบดานอยู่ในฝั่งไทย แต่ นะ ว่าแต่ข่าวดีก็คือว่าถ้าคุณทำลายไอ้ตัว Office Center ของเขาเนี่ย ถ้าทำได้ เขาก็ทำงานไม่ได้ไง อ่า เขาก็ต้มตุ๋นไม่ได้ คือผมดูหนังที่เจสันสเตทัมเป็นพระเอกของ Transporter อะเขาเล่นเรื่อง Beekeeper แล้วก็ ใช่ Beekeeper นี่ดีมากเลย เขาเจอรัง Scam Center อยู่กลางเมืองสหรัฐเลย เขาก็บุกเข้าไปแล้วก็เคลียร์ทั้งตึก ถล่มเลย เคลียร์ทั้งตึก แล้ว อันนี้ ทำอย่างนั้น ผมไม่ได้นิยมการใช้กำลังแต่ว่ามันเริ่มถูกมองแล้วไงว่าคุณต้มตุ๋นแบบคนซึ่งเขาแบบไม่มีโอกาสที่จะสู้คุณเลยเขาโดนหลอกทั่วโลกทั่วโลกอ่ะมันแย่ ใช่ครับอาจารย์ตรินมีการพูดคุยกับผมนอกรอบตรงนี้คุณผู้ชมครับอยากให้อาจารย์ตรินคือไอ้พวกแก๊งพวกเนี้ยสแกมเมอร์นะหม่อมปลื้มมันไม่ใช่มีแค่แบบชั้นเดียว2 ชั้นนะมันมีหลากหลายชั้นมาก ใช่ครับ ถูกต้องไหมฮะแต่ละชั้นมันจะไม่เหมือนกั ชั้นที่โดนทรมานก็อาจจะได้ค่าตอบแทน หรืออาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนเลยด้วยซ้ำการโดนลงโทษก็มีตั้งแต่ตอกเล็บใช่ไหมตัดมือ คือมันมีทุกอย่างเลยนี่ระดับล่างสุด ระดับล่างที่เป็นทำหน้าที่ในการโทรศัพท์มาหลอก แล้วแต่ถ้าคุณมีความสามารถในการโน้มน้าวคุณอาจจะอยู่ในคือเขาจะส่งต่อกันหลายแผนก มีแผนกการหาข้อมูล อ่า หาข้อมูลเสร็จปุ๊บ
การแมทชิ่งเลขบัญชี อ่าฮะ สมมติโทรมาคุณชื่อนี้ถูกไหมชื่อถูกเลขบัญชีใช่ไหมเวลาสแกมเมอร์มันได้ข้อมูลมาครับมันจะต้องทำการแมทชิ่งก่อนบางทีมันไม่รู้ว่าเลขบัญชีเนี้ยเป็นของเรามันตรงกับเบอร์นี้ไหมการที่มันโทรมาหาเราแล้วเรายืนยันอ่ะทำให้มิจฉาชีพทำงานได้ง่ายขึ้น โอ้ ที่เรา ยืนยันว่านี่ ใช่ คือ ค่ะ ผม ใช่ มันก็ไม่ เบอร์ใช่ ไม่ควรจะ ไม่ควร คุย ยืนยัน ตั้งแต่แรก เบอร์คุณทินใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับ ครับผม ติ๊กถูกแล้วแสดงว่ามันมีข้อมูลเราอยู่แล้ว มันทำงานกันเป็นขบวนการใหญ่แหละ ถูกแล้วใครที่มีความสามารถในการโน้มน้าวหรือคุยโทรศัพท์เขาก็จะให้คุยอาจจะคนนี้สวมบทเป็นเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่อะไรก็ได้อยู่ที่ว่ามันได้ข้อมูลหลุดมาจากไหนในตลาดมืด อย่างเช่น สมมติได้ข้อมูลรั่วจากสมมติอันตรายสุดๆ คือโรงพยาบาล ข้อมูลหลุดจากโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเราต้องการเลือดเรากำลังเป็นโรคนั้นอยู่ อยากจะจองหัวใจตับไตไหมไอคนอยากตายแล้วมีเงินมันก็อยากไงมันก็อาศัยทุกอย่างได้ข้อมูลอะไรค่อยไปเปลี่ยนบทบาทครับ ถ้าได้เรื่องที่ดินก็จะเอาเรื่องที่ดินมาหลอกเราไงอยู่ที่ว่ารั่วจากไหน ถ้าได้มีภาษีอันนี้มีภาษี ใช่ ภาษีสรรพากรเข้ามาจัดการ ได้หมดเลย ก็ประชุมอาเซียนสุดสัปดาห์ที่ ที่ จะ ถึ ถึ ง ง เนี่ เนี่ย ยก็เขาหวังกันว่าหลายประเทศจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมากดดันให้นายกคุณมาเนตเนี่ยกลับไปแล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ เพราะว่า เขาจะเอาจริงไหมคุณผมเอา ผมคิดว่ามันมีโอกาส เพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าณเวลานี้มันเหมือนปัญหาการก่อการร้ายละคือคุณมีที่พักพิงให้คนซึ่งสามารถทำลายชีวิตของพลเมืองของประเทศต่างๆ ได้ทุกทวีปหมดเลยซึ่งมันคือการมันคล้ายๆการก่อการร้ายแล้วแต่ว่าเป็นทางการเงินอะ ถูก คือขนาดจริง ๆ แล้วเซลล์ก่อการร้ายเนี่ยเขายังไม่มีประสิทธิภาพขนาดนี้นะเขาจะระเบิดได้เฉพาะอาคารหนึ่งในประเทศหนึ่งทีแล้วก็จบ แล้วก็วางแผนอีกครึ่งปีแล้วก็อีกประเทศหนึ่ง ใช่ แต่นี่คือแบบ ก็แม่งทั่วโลกแบบ เพราะผมคิดว่ามันเป็นวาระ international ไม่ใช่วาระแห่งชาติเป็นวาระของโลก ใช่ ทีนี้ก็เขายกระดับถกเรื่องนี้ในการประชุมสภา IPU ถูกฮะ ซึ่งก็ดีแล้ว แต่ว่าอันนั้นมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าเขี้ยวเล็บเท่าไหร่ IPU มันเป็นประเด็นก็ถกกัน แต่ว่าผมคิดว่างานนี้ถ้าทรัมป์ให้ความสำคัญนะเพราะทรัมป์รู้ว่า FBI แล้วก็กระทรวงการคลังเขาเนี่ย มีข้อมูล มีข้อมูล เยอะ ถ้าทรัมป์กดดันเรื่องนี้ทรัมป์แค่เปิดประเด็นขึ้นมา ในช่วงลงนามนี่แหละ เปิดประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยแกมโบเดียyou crack down สแกมเซ็นเตอร์โอ้โหคุณคิดดูมันจะเป็นขวดที่แบบกระชอนไปทั่วโลกคุณเซนจะละอายเลย เขามีโอกาสไหม มี ประธานาธิบดีเราทรัมป์มีโอกาส ครับ มีโอกาสที่จะได้โนเบลไพรส์ไหม อ๋อไม่โนเบลมันไปแล้วโนเบลมันหลุด ปีหน้าไงปีหน้าโนเบลพีซ ผมยากเขาไม่ให้อะแต่ว่าเขาไม่อยากจะให้เขาดูที่เจตนารมณ์ อ้าว เขาดูที่เจตนารมณ์ ก็เขาอยากจะให้ คืออันนี้ ให้ ทำเพื่อผลงานมันต้อง เอาล่ะ ทำจากใจ เดี๋ยวเราจะแปลสิ่งที่หม่อมปลื้มพูดเนี่ยส่งไปให้ประธานาธิบดี ครับ โดนัลด์ทรัมป์พูด สายเกินไปแต่ไม่เป็นไรคืออย่างเงี้ยอย่างน้อยทรัมป์เขาร่วมกดดันกัมพูชาเนี่ย ก็ดี ที่ว่าเราใช้โอกาสนี้ มันก็เซฟได้เป็นล้านชีวิตนะ อาจารย์ตริน ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ประเทศหนึ่ง ผมไม่รู้ประเทศอะไรนะฮะประเทศหนึ่งที่เจอปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยแล้วประเทศนั้นอ่ะดันไปอยู่ใกล้อีกประเทศหนึ่งที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ประเทศที่โดนหนักๆอ่ะเหมือนทำอะไรก็ชักช้าที่จะไปปราบสแกมเมอร์หรือขอความร่วมมือจากแหล่งสแกมเมอร์ของประเทศอีกประเทศหนึ่งครับมีปัจจัยอะไรบ้าง เราเป็นสแกมเมอร์เองไง อ๋อเหรอฮะเป็นเพราะเราเป็นสแกมเมอร์ เราเป็นสแกมเมอร์เองหรือว่าเรามีส่วนได้ส่วนเสียกับสแกมเมอร์ที่นั่งอยู่ติดกัน อ๋อผมไม่รู้ประเทศอะไรนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ผมแค่ยกตัวอย่างว่าประเทศ คือใน ประเทศกอไก่ประเทศขอไข่ มีอย่างนี้สมมติว่าเราเห็นคนนี้ทำผิด อ่า เราเห็นคนนี้ทำผิด อ่า เราเห็นมาตลอด อ่าฮะ ทำไมเราไม่ห้าม ไม่กล้า อ่า หรือว่าคนเนี้ยเราแคร์ อืม มีอยู่ไม่กี่เหตุผลเอง อืม เพราะว่าถ้าเราเป็นคนดีแล้วทำเพื่อคนอื่นรู้ว่าคนนี้ทำร้ายคนอื่น เราต้องหยุดการกระทำนี้ในแง่ของมนุษย์ปกติวินยูชนทั่วไปต้องทำแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังพูดถึงวินยูชนหรือเปล่า ผมพูดในแง่ของคนทั่วไปอะที่มีการตัดสินใจที่ไม่ทำร้ายคนอื่น เห็นแก่ส่วนรวมอย่างเงี้ยโดยเฉพาะสมมติว่าถ้าเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นผู้นำหัวหน้าเผ่าก็ได้ครับหัวหน้าเผ่าผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นจะต้องทำไง ซึ่งบางทีการดีดนิ้วแล้วเสร็จน่ะทำไมถึงไม่ทำอ่ะคำถามมันตามมาอยู่แล้วทั้งที่เรื่องแบบเนี้ยคือประเทศคุณไม่ได้ใหญ่ ประเทศคุณจะไม่รู้เลยเหรอคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่รู้เลยเหรอว่าการทำผิดมันอยู่ตรงไหนของบ้านน่ะมันรู้อยู่แล้วเพอทุกบ้านอ่ะอันเนี้ยมันต้องใช้ไฟฟ้ามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตฉะนั้นการใช้ไฟฟ้าที่สูงผิดปกติ หรือใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนเร็วแล้วมากกว่าปกติ คุณต้องรู้อยู่แล้ว คุณจะแอปแบลไม่รู้ได้ไงล่ะ โอ้ยนี่ล่าสุด
สิ่งที่อาจารย์พูดไม่ได้พูดถึงประเทศอะไรทั้งสิ้นนะยกตัวอย่างอนุมานเฉยๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตผมเลยนึกถึงได้กสทชเอาจริง ครับ กสทชเอาจริงนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติการปราบแก๊งสแกมเมอร์นี่นะฮะโดยมีการขอความร่วมมือจากผู้ให้บริการนะทำการตัดสัญญาณชายแดนทั้งหมดที่ติดกับกัมพูชาหลังจากยังพบว่ามีสัญญาณการให้บริการอยู่นะครับโดยให้ตัดสัญญาณทั้งหมดทันที ทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้นรวมถึงใช้เทคนิคการจำกัดรัศมีการให้บริการหรือว่า cell radius นะครับบริเวณชายแดนกำหนดขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของการให้บริการเพื่อช่วยควบคุมไม่ให้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ล้ำข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ ใช่เขาใช่เห็นข่าวนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะเอาจริงซึ่งดี แล้วคิดว่ามีช่องทางไหนอีกไหมที่เรายังจะต้องจัดการอีกเพื่อที่จะตัดช่องทางสแกมเมอร์ ผมไม่ทราบคือผมคิดว่ามันมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในเรื่องที่คุณพูดถึงแต่ว่าหลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่ว่าฝั่งกัมพูชาจะทำอย่างไรแต่ผมคิดว่ามันก็เริ่มมีแรงกดดันที่จะไปถึงจุดนั้นแหละมันอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าสู่การปฏิบัติตามแผน action plan ซึ่งผมยังเชื่อในที่เขาคุยกันใช่มันเป็นสิ่งที่ต้องรอนิดนึงอย่างนี้ฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรองเลขาธิการกสทชรักษาการแทนเลขาธิการกสทชครับฟังครับเป็นวาระแห่งชาติตอนนี้ก็คือเรื่องปราบอาชญากรรมไซเบอร์นะครับก็ได้มีสั่งการมาว่าห้ามให้สัญญาณล้ำเข้าไปเลยจำกัดกำลังส่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ล้ำไปฝั่งนู้นเพื่อเป็นการกำจัด call center ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง IP address ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีการไปใช้อยู่ที่ต่างประเทศเราก็จะระงับการใช้ IP address พวกนี้ทั้งหมดในต่างประเทศนะครับที่เป็นของไทย SMS ก็ให้โอเปอร์นะครับเข้าไปตรวจที่แนบลิงก์ทุกอย่างห้ามมีการไปหลอกลวงประชาชนอีกนะครับก็ทำตามที่นโยบายรัฐบาลสั่งการมานะครับนี่ก็เป็นท่านไตรรัตน์วิริยะสิริกุลนะครับท่านรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทชนะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละหลายท่านก็บอกว่าโอ๊ยทำไมเพิ่งทำนะครับเข้าใจว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีการทำแต่ยังคงมีอันนี้ผมไม่ทราบโดยเหตุใดนะครับแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันทั้งเป็นโมบายใช่ไหมเป็นเซลล์แล้วก็เป็นสายมีซัตเทอร์ไลท์ด้วยมีซัตเทอร์ไลท์ด้วยอันเนี้ยซัตเทอร์ไลท์เราก็มันก็อาจจะมีผลกระทบกับผู้อื่นในบริเวณนั้นด้วยนะอันนี้ก็คือแต่อย่างน้อยก็คือเริ่มมีการทำในมิตินี้แล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนถามหม่อมปลื้มมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วนิดนึงนะในรายการเนื่องจากว่าท่านวรพักษ์ธัญญาวงศ์นะฮะท่านอดีตต้องใช้คำว่าอดีตแต่ไม่รู้ตอนนี้คือท่านบอกท่านจะลาออกถูกต้องไหมว่าออกหรือยังอย่างเป็นทางการนะแต่ anyway เอาเป็นว่าเรียกท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็แสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านโดนกล่าวหาเพื่อที่จะไปดำเนินการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะฮะแต่ท่านกำลังจะบอกทางการเมืองไม่อยากจะให้กระทบกับรัฐบาลเลยเฮ้ยแยกไม่เอาเรื่องส่วนตัวเองมาโดนแต่สำหรับผมเมื่อวานนี้มันไม่ตอบโจทย์นิดนึงเพราะว่ากระแสสังคมเขาไม่ได้เรียกร้องให้คุณวรพักษ์ลาออกเลยกระแสในสังคมเนี่ยถ้าผมอ่านดูเนี่ยตั้งแต่เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาที่เซินจื้อเขาโดนยึดคริปโตเนี่ยนะฮะเฉินจื้อเสร็จแล้วมันมีประเด็นที่ว่ามีคนชื่อว่าลิมยิมเลียกมี BIC เป็นแบงค์ของกัมพูชาเสร็จแล้วก็มีชื่อคนไทย3คนเหมือนกับว่าไปเป็นที่ปรึกษาโดยที่3คนนี้เป็นที่ปรึกษาจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เอาจริงๆอ่ะสำหรับผมเนี่ยนี่ผมแบบยูทูบเบอร์เนี่ยผมก็ตามเรื่องนี้ผมอ่านดูเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยว่ายิมเลียกเนี่ยและ BIC เนี่ยเกี่ยวอะไรโดยตรงหรือโดยทางอ้อมกับเซินจื้อแต่ว่าสำหรับผมอะสตอรี่มันไม่เกี่ยวกับว่าวรพักษ์ไปทำอะไรผมไม่ได้มองว่าวรพักษ์ไปทำอะไรผมต้องการให้คุณวรพักษ์เมื่อวานนี้อธิบายให้เราฟังว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้มันคืออะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นคือผมไม่ได้มองว่าคุณวรพักษ์แกผิดอะไรเลยด้วยซ้ำไงเหมือนกับว่าแกถูกพ่วงเข้าไปโดนหางเลขกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งถ้าเมื่อวานนี้แกก็บอกว่าเฮ้ยแกโดนใส่ร้ายทั้งหมดนี้นักข่าวชาวต่างชาติเขียนขึ้นมาแกไม่ได้ทำภรรยาแกไม่ได้ทำซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นสำหรับผมอะไม่ต้องลาออกแต่ว่าโอเคคือแกไม่ต้องการให้เป็นไปได้ว่าแกไม่ต้องการให้ขุดต่อคราวนี้บังเอิญเมื่อเช้าผมนั่งเช็คข่าวออนไลน์ว่าเนี่ยทอมไรท์เขียนอะไรอีกใช่ไหมทอมไรท์ที่ท่านจะฟ้องนะท่านวรพักษ์จะฟ้องนะก็ปรากฏว่ามีคู่หูของทอมไรท์อีกคนหนึ่งเขียนอีกเขาก็ลงในเว็บในต่างประเทศเป็นโปรเจกต์ Brazen Whale Hunting อะไรเนี่ยผมก็เข้าไปผมก็ต้องจ่ายตังค์เพื่ออ่าน
ซึ่งผมยังไม่ได้จ่ายนะ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องฟรีดีกว่าโอเค คุณจะแฉนักการเมืองมันต้องฟรีดิผมก็ยังไม่ได้อ่านแต่ผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมอ่านเนี่ยผมอ่านเสร็จผมก็ยังสับสนอยู่เลย เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันเกี่ยวกับเงินคริปโตกระเป๋าตังค์คริปโตโยงไปถึงภรรยาคนนู้นคนนี้ ซึ่งพออ่านเสร็จ มันไม่มีหลักฐานที่ผมจะสามารถสรุปได้เลย สมมติว่าผมเป็นผู้พิพากษาตอนนี้ว่าไอ้นี่มันเรื่องจริงหรือนวนิยายวะเพราะฉะนั้นสำหรับผมอะสตอรี่เนี้ยมันเร็วมากคือหมายความว่ามันยังไม่ได้รับการพิสูจน์คือเป็นนักข่าว1 คน 2 คนเขียนเหมือนมีหลักฐานแต่เป็นหลักฐานที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอะไรเลย อันนี้ถูก แล้วมัน อันนี้ต้องเป็นแฟร์ๆนะ จู่ๆเนี่ยมันกองลงมาในเว็บไซต์ ซึ่งต้องจ่ายเงินเพื่ออ่านนะโอเคก็มีสื่อไทยเอามาแปลบ้างโอเคอ่านเสร็จผมกำลังคิดอยู่ในใจเฮ้ยทั้งหมดนี่มันเกี่ยวอะไรกับไอ้ Prince Group เปล่าวะเสร็จแล้ววรพักษ์ลาออกแล้วผมเอ๊ะ คือผมอิชชูของผมก็คือว่าถ้าเกิดผมเป็นรัฐมนตรีแล้วมีคนมาหาเรื่องใส่ร้ายผมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ผมไม่ออก ผมเอาคนนั้นตายเลย คุณสร้างเรื่องระดับเนี้ยกับผมได้ยังไงถูกผมก็เลยอ่านว่าอะไรรู้ป่ะที่แกออกเนี่ยมันเหมือนกับว่าแกยอมรับไงว่ามีมูลคือการสำหรับผมการลาออกอ่ะ ก็เลยรับผิดชอบ มันเหมือนกับว่าแสดงความรับผิดชอบ ซึ่งถ้าแล้วผมไม่ได้มองว่าวรพักษ์ผิด แต่ว่าการที่แกยอมออกเมื่อวานนี้ผมรู้สึกอ้าวอ๋อก็จบแล้วดิคุณจบแล้วใช่ไหมเนี่ย การลาออกมันคือจบทางการเมืองนะ เมื่อวาน ผมมีปัญหากับเซเนโรนี้มากเพราะว่าถ้าผมเชื่อทอมไรท์ก็ได้แต่ถ้าผมเชื่อทอมไรท์คุณวรพักษ์ก็คือผิดนะแต่ถ้าผมไม่เชื่อ คุณก็ซัดมันเลย ไม่ใช่มาฟ้องสื่อคุณมารายงานมันไม่ต้องฟ้องสื่อ ถูกอันนี้มิติของหม่อมเปลื้องนี่คือวิเคราะห์แบบอย่างตรงไปตรงมาด้วยลอจิกด้วยตรรกะ แล้วคุณคบ ลองฟังดู กับลิมเลียกหรือไม่คบอ่ะถ้าไม่คบเขาอ้างอิงชื่อคุณก็ต้องซัดเขา ต้องฟ้อง BIC เอาภาพขึ้นมาบนเว็บไซต์ เขาอ้างอิงชื่อคุณไม่ได้ ยกเว้นคุณเป็นบอร์ดเขาจริงคือมันขออภัยผมเลยเซ็งๆไม่ใช่ผมเข้าใจมิตินี้นะเพราะคำถามที่เรามีเหมือนกันวันนี้ผมก็พูดในรายการนะครับคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยผมบอกว่าการลาออกของท่าน ก็งงอยู่เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยลาออกทำไมว่าถ้าไม่ผิดพูดอย่างที่ผมพูดลาออกทำไมถ้าไม่ผิด แต่บางคนบอกเฮ้ยถ้าไม่ลาออกอ่ะเฮ้ยทำไมมันหน้าด้านยังอยู่วะไม่ลาออกเพราะ แต่มันไม่ใช่หน้าด้าน แต่ว่าถ้าไม่ออกแล้วโดนขุดเพิ่มนึกออกว่าคือไอ้ไม่ออกเพื่อที่จะไปจัดการใช้อำนาจรัฐในการจัดการแล้วคือมันกลายเป็นว่าท่านออกหรือไม่ออกท่านก็โดนอยู่ดีในการโจมตีผมกำลังจะสื่ออย่างนั้นถูกต้องไหมฮะครับคราวนี้ตัดภาพอันนี้คือแต่ว่าแต่พรุ่งนี้ทำไรก็เขียนเกี่ยวกับคุณก็ได้ถ้าอยากเขียนทำไรจะเขียนเกี่ยวกับใครก็ได้คุณเข้าใจป่ะถูกฮะไม่อิมมิวนิตี้มีเพราะอะไรป่ะสมมติเขาอยู่ที่ไหนอะอิชูคือทำไรอยู่ที่ไหนอะคือเขาเขียนลงปุ๊บในเว็บไซต์เมียคุณไปมีกระเป๋าคริปโตไหมคุณพิสูจน์คุณจะพิสูจน์ที่ไหนอะคุณบอกว่าไม่มีอาจารย์สารณีมาลบกับคุณวรพักษ์อีกวันนี้บอกว่าเนี่ยหลักฐานคุณวรพักษ์ก็บอกว่าเมียผมบอกไม่มีกระเป๋าคริปโตอิชูคือว่าให้ตกลงความจริงมันพิสูจน์ได้หรือเปล่าเราก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคุณผู้ชมครับปัญหาของผมคือสตอรี่นี้เผลอๆความจริงพิสูจน์ไม่ได้เพราะหลักฐานที่ทอมเอามาลงอ่ะผมไม่แน่ใจหลักฐานนั้น verify หรือเปล่าอย่างนี้ถ้ามีโอกาสผมอยากจะคุยกับคุณทอมไรท์เหมือนกันนะคือมันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือของคนเดียวละนักข่าวที่เป็นระดับเขาเคยอยู่ Wall Street Journal อะไรโอเคเขาเจาะเรื่อง 1MDB แต่โทษที 1MDB มันผิดโดยที่มันผิดในตัวของมันไงอยู่มาเลเซียป่ะ1MDB นักข่าวคนไหนเจาะ 1MDB มันก็ผิดนะครับนะโอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะเราลองดูว่าจะสามารถติดต่อคุณทอมไรท์นะฮะเพื่อที่จะมาสนทนากันนิดนึงแต่ผมไม่ต้องมาเถียงกับเขานะผมอยากจะเชื่อเขาแค่นั้นคุณทอมไรท์บอก I'm online here oh you watching ไม่คุณควรจะเชิญมาเพราะว่าอิชชูคือว่ามันเป็นเรื่องของการที่คืออย่างนี้มันเป็นสตอรี่ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยคนไทยฟังแล้วงงฮะผมก็งง It's okay Mr. Tom Wright if you're watching my show or a part of my clip I extend my invitation to you to come on my show to talk about the issue that you คุณเชิญคุณวรพักษ์มาเลย If I can I'll invite คุณวรพักษ์ but I don't think you know ตอนนี้เขาเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่นะตอนนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวว่ากันไปแต่อาจารย์ตรินผมไม่ใช่อาจารย์ตรินวิเคราะห์การเมืองนะแต่ว่าวิเคราะห์พฤติกรรมของเพราะอย่างที่ผมบอกไงลาออกก็โดนด่าไม่ลาออกก็โดนด่าผมว่าการมันสามารถวิเคราะห์อะไรได้ในพฤติกรรมไม่ต้องเป็นคุณวรพักษ์ก็ได้เป็นคนอื่นก็ได้สมมติตำแหน่ง CEO ของบริษัทอันนี้ใช่ไหมอาจจะมีข้อเอาวัฒนธรรมแล้วกันเอาวัฒนธรรมโอเควัฒนธรรมสมมติประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้ามีแค่ข้อกล่าวหาเขาลาออกแล้วถ้าเป็นญี่ปุ่นนะนั่นคือวัฒนธรรมญี่ปุ่นแต่ที่ไทย
อยู่ที่ความหน้าด้านของแต่ละคน เอาจริง โอ้โห ๆ เพราะว่าบาง เอาอย่าง เคสอะหลักฐานเต็มๆ ก็ยังอยู่ต่อก็มี แต่ว่าบางเคสอาจจะเขารู้สึกว่าเรื่องแค่เนี้ยมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงแล้วนะ คือมันอยู่ที่ความละอายระดับความละอายจริง ๆ ว่าเราเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน คือวัฒนธรรมญี่ปุ่น แค่ญาติของเขาหรือนามสกุลเดียวกัน มีส่วนพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวนักการเมืองลาออกเลย เพื่อแสดงความรับผิดชอบ แต่ผมไม่ค่อยเห็นวิธีการนี้ในการเมืองไทยเท่าไหร่ การลาออกเพื่อรับผิดชอบเห็นน้อยมาก อันนี้ก็ค่อนข้างจะเลยแปลกใจสำหรับบริบทนักการเมืองไทยเฉยๆ แต่เขาอาจจะมีความละอายหรือว่าอาจจะมีแนวคิดอาจจะเหมือนคนญี่ปุ่นก็ได้ครับ ผมก็ไม่ทราบ เพราะนี่มันคือเรื่องส่วนตัวในการตัดสินใจ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะฮะท่านวรพักษ์ไม่ได้เป็นนักการเมืองนะถูกต้องไหมฮะเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองโดย ใช่แต่เมื่อมีตำแหน่งมันก็จะ ใช่แต่หมาย ว่า ถึงว่าท่านเป็นนักการเงินมากกว่านึกออกไหมท่าน ใช่ ช่ำชองในเรื่องของ finance เรื่องของเงินไงแล้ววันนี้ได้รับเกียรติให้มาร่วมคณะรัฐมนตรีกับคุณอนุทินนึกออกไหม ครั ฮะ บ เป็นรัฐมนตรีคนนอก ครับ พออย่างนี้มาเนี่ยคือวิธีการคิดก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับนักการเมืองทั่วไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมไม่รู้ แต่จังหวะของข่าวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงซึ่งมีปัญหาเรื่อง scam center ที่กัมพู นั่ ชาน น่ะ ด้วยเลย มันก็เลยกลายเป็น มันเลยเหนื่อย คือวิธีการต่อสู้กับความขัดแย้งของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนหลีกเลี่ยง หลีกหนี ซึ่งการลาออกอาจจะเป็นการจบปัญหาในรูปแบบของเขา บางคนเลือกต่อสู้ครับ บางคนเลือกประนีประนอม บางคนเลือกไปเข้ากับศัตรูของศัตรูคือมิตร อย่างเงี้ย คือมันมีหลายวิธีการให้เลือกเขาอาจจะเลือกทางนี้ ซึ่งไม่ผิดหรือถูก ถูก ผิดหรือถูกอยู่ที่หลักฐาน ก็รอดูนะฮะว่าคุณทอมไรท์นะฮะจะมาไหมนะฮะคุณผู้ชมอยากสมมติ คุณวรพักษ์เขาได้ฟ้องพิธีกรด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณชงประเด็นไป ไม่มาตรฐานปกติถ้านักการเมืองเนี่ยพิธีกรจะต้องไปขึ้นศาลด้วยนะ ในฐานะอะไร ในฐานะคนที่ชงประเด็น จำเลยร่วมอย่างเงี้ย จำเลยร่วม อ๋อเหรอหม่อมปลื้มเคยโดนใช่ไหม แต่ผมไม่ผมไม่เคยโดน อ๋อไม่เคย ผมจะไม่เชิญแขกที่พร้อมแฉขนาดนี้ แต่คุณเชิญได้เดี๋ยวผมจะรอดู ผมจะรอดู ไม่แต่มันสนุก คุณมาเป็นพยานได้ ไม่ ไหม เพราะว่าที่ผมอ่าน คุณ ที่ ชงให้ผม เนี่ยมันที่เขาเขียนเนี่ยมันโกโซบิ๊กมากคือแบบโอ้โหมันโอ้โห เฮ้ยแต่เราในฐานะสื่อเราสื่อเรียนเชิญมาคือเรียนเชิญทั้งสองท่านนะ ท่านวรพักษ์ด้วยนะ ท่าน วันเดียวกันเลย ไม่มาพร้อมกันหรอก วันเดียวกันเลย ไม่ถ้าไม่มาพร้อมกัน ไม่ ก็ มา คนละวัน พร้อมกัน ก็ได้เปิดโอกาสเปิดเพราะเราเป็นสื่อเราอยากรู้เราไม่ได้นึกออกไหมฮะไม่ได้แบบว่าเธอมาฝั่งเดียวแล้วก็อีกฝั่ง ผมมองว่าคุณวรพักษ์เนี่ยดันไปดิกนิฟายบทความนี้ ดันไปยกระดับบทความนี้ขึ้นมาเป็นว่าเหมือนกับมีมูลยอมลาออก เอานะ ขอไปเชิญ เอานะในฐานะสื่อเราต้องการเปิดพื้นที่ให้นะครับถ้าเราทำงานแบบนี้แล้วยังโดนฟ้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วฮะ ครับ ก็ลุยต่อฟ้องก็จัดมาฮะทำอย่างกันเราไม่เคยโดนฟ้องกัน มัน นะ ก็เป็นอย่างนี้ตลอด มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ มันก็เป็นอย่างนี้ตลอด อาจารย์ตื่นครับ ขอบคุณครับ หมอม ที่เชียร์ขึ้นเนี่ยผมเอาได้เป็นนักกินกันนะปลอดภัย คุยกันมานานฮะขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมวาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอนะหรืออยากจะเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะชมรายการเข้ามาตอนนี้โหวตกันหน่อยตอนนี้ 8,500 กว่าโหวตแล้วอยากให้ถึงสัก 10,000 โหวตได้ไหมครับผมถามนะฮะว่าคุณเคยตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะฮะช่วยกันกดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับต่อจากอมครับดมต่อเลยฮะหมอมครับนี่ฮะเราดมกันต่อ ทั้งดมเลยโห แน่นอนทั้งอมทั้งดมนะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ทินขายของเก่งมากคุณต้องซื้อของเก่งด้วยนะครับกดเข้าไปที่ ลิงก์ของเรานะใน YouTube ตอนนี้ซื้อของได้เลยนะครับหรือไปที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆสามารถซื้อได้นะครับหรือสิ่งต่อไปควรจะซื้อนะถ้าท่านยังไม่มีซื้อนี่แหละครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กฮะ Seagull Electric ครับอันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับ
มื้ออาหารธรรมดาเนี่ยให้เป็นมื้อพิเศษทันทีฮะเหมาะสำหรับผู้ที่อาจจะโสด หรืออาจจะเพิ่งแต่งงาน หรืออาจจะแบบมีลูกคนหนึ่งใช่ไหมแล้วอยู่ในพื้นที่แบบอบอุ่นนะฮะห้องไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆเนี่ยอันนี้เหมาะเลยนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก Seagull Electric จัดมาฮะต่อครับบางทีเรารับประทานอาหารเยอะเกินไป โดยที่ไม่ได้ไต่ตรองไว้ก่อนว่ากระเพาะเราเนี่ยควรรองรับอาหารได้ขนาดไหนบางทีไปปาร์ตี้ไงกินเยอะไงกรดไหลย้อนมาครับโดนฮะต้องวันเกิดครับถ้ามีกรดไหลย้อนครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกฮะอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีกรดไหลย้อน นึกถึงวันเกิดครับต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยครับอาจารย์ตรินบางทีเยอะกินเยอะเกินไป ชื่อแบรนด์เขา วันเกิดมันมาจากคำว่าเกิดนะใช่ไหมเกิดก็ไออาการของ วันเกิดเลย วันเกิดจัดมาของดีนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณจะเดินทางผมแนะนำนะก่อนที่จะเดินทางเนี่ยคุณต้องเอารถคุณไปตรวจก่อน และถ้าช่างตรวจมาแล้วนะหมอปลื้มแล้วเจอว่าเฮ้ยพี่เบรกมันไม่ค่อยนั่นนะผ้าเบรกใกล้หมดนะต้องอันนี้นะฮะ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วครับที่จะทำให้ทุกเส้นทางของคุณอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศฮะและ Compact Premium Center ไปถามได้เลยนะครับ Compact Primo Gen 2 All in Control พระเบรกครับยังไม่หมดใช่หรอครับ คุณผู้ชมทักว่ายังไม่หมดต่อเนื่องขายของใช่ฮะถ้าผมไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้เราอยู่ไม่ได้เราจะเชิญหมอมปลื้มมาไม่ได้เราจะเชิญอาจารย์ตรีนมาไม่ได้แล้วเราจะเชิญแขกรับเชิญอีกหลายท่านมาไม่ได้ครับน้องๆของผมนี่จะไม่มีอะไรกินนะฮะไม่มีเงินส่งกลับไปให้พ่อแม่นะครับแล้วเขาจะทำงานที่เขาจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวครับเพราะฉะนั้นช่วยสนับสนุนเราด้วยนะครับ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยฮะ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD ครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกฮะถ้าท่านสนใจเข้าไปดูข้อมูลก่อนได้นะฮะไปที่ Facebook Tero Digital และอย่าพลาดนะฮะถ้าตัดสินใจสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทฮะ 2,000 บาทรับส่วนลดทันทีเลยนะฮะใส่โค้ดนี้ Let's Play AI มี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันครับ14 นิ้วกับ16 นิ้วฮะว้าวหมอมปลื้มมาแวร์วูฟไหมนี่มีคน ก็ยังไม่เคยมารายการนี้เห็นคนมาเล่นกันเยอะ อ้าว เฮ้ย จัดสิ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันกลายเป็นเรื่องที่เล่นกันอย่างจริงจังกัน มันสนุก ไม่เล่นเกมอยู่บ้านมัน ไม่ใช่ฟีลลิ่งมันคนละฟีลลิ่งคุณมานั่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ตรีนมาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ วันนี้เรามีเกมใหม่ใช่ไหมคู่โค่นอำนาจถกใจคนวันนี้เหรอวันนี้เหรอวันนี้วันพฤหัสวันไหนว่าวันเสาร์โทษทีขายของเพลินวันเสาร์ฮะต้องติดตามฮะคู่เกมโค่นอำนาจเทปแรกจะเป็นใครนักการเมืองระดับแถวหน้าใช่ไหมมาในรายการใช่ไหมคุณจัดมาเลยสนุกมากหมอมปุ้มต้องดู ครับ เคยดูไหมครับ เดี๋ยวติดตามฮะดูวอลวูฟเคยดู คุณต้องติดตามฮะ ครับ ถ้าติดตามแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะจัด แต่ชื่อ แมตช์ คู กัน มันอันตรายนะฮะความหมายของคูอะ คูเดต้า คือรัฐประหาร ใช่ไงแต่มันชื่อเกมอย่าไปซีเรียสมาก ครับแต่มันเกิดขึ้นจริงไงในเมืองไทย อุ้ย แล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยแหละ มันประเทศอื่นเขาเล่นเขาพูดคำนี้ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยเกิด ชนแล้วหนีอีกแล้วนะ ชนแล้วหนี ชนแล้วหนีอย่างนี้ฮะขออย่างหนึ่งได้ไหมคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้สำหรับทีมงานของผมได้มีอาหารมีข้าวกินใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ให้ลูกผมได้มีนมกินครับไปที่ Shopee ตอนนี้ฮะพิมพ์คำว่า CHOL และครีมทามือครับชนอโรมาทีครีมทามือฮะนี่คือครีมทามือที่มีสูตรน้ำมันหอมระเหยในนี้ครับน้ำมันหอมระเหยแท้ครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยครับไฮยาลูรอนิกนะสารสกัดจากดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆธรรมชาติ 100% อยู่นี้จัดมาฮะชนอโรมาทีแฮนด์ครีมครับเปิดใจกันหน่อยจริงๆอ่ะผมมีหลาย SKU มากเลยนะครับแต่นี่เป็น SKU ที่อยากจะให้ลองเปิดใจดูครับเพราะเราทำเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแล้วก็การบำบัดมาหลายปีมากนะครับและชาวต่างชาติส่วนมากลูกค้าของผมเป็นชาวต่างชาติครับที่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มโคเทียคิงพาวเวอร์แต่ตอนนี้เราขายออนไลน์อยากให้คนไทยได้ลองใช้แบรนด์ของคนไทยครับอยากให้ลองใช้แบรนด์ของคนไทยที่เป็นคุณภาพที่ชาวต่างชาติยอมรับเปิดใจกันหน่อยนะฮะเข้าไปดูครับมีเก็บโค้ดอะไรต่างๆมากมายนะครับรับรองฮะลองเปิดใจหลอดเดียวลองดูก่อนฮะลองหนึ่งถ้าใช้ดีบอกต่อถ้าใช้ไม่ดีก็เอามาปาหัวผมที่ช่อง7 ท้าเลยขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวนะตามหูทีมงานก็ได้ฮะเขาพร้อมที่จะน้องเขาน่ารักมาก พร้อมที่จะฮาลายคีรี ทีมงานชื่อจูเนียร์ครับ โอ้จัดไปนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ มีอะไรเอามาอีกพอแล้วฮะ ผมขายของแค่นี้พอแล้วฮะวันนี้หมอมปึ้งบอกมึงขายเร็ว ๆ เถอะ คุณผู้ชมขอบคุณที่โหวตกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ไม่ถึง 10,000 ไม่เป็นไร เราก็แฮปปี้แล้วแค่นี้นะฮะที่โหวตเข้ามาในวันหยุดแบบนี้นะฮะ 9,000 กว่าโหวตนะครับ คุณเคยตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่ 33% เคยที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ เยอะ นี่ตัวเลขไม่น้อยเลยนะ ใช่ 33% บอกว่าเคยตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์นะฮะ เดี๋ยวผมบอกเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึงน่าสนใจ อ่ะยังไงฮะ น้อยกว่า 1% ได้เงินคืนครับ มันไปแล้วไปเลย ใช่ เราสร้างภูมิคุ้มกันอย่างที่หมอปลื้มบอกฉีดวัคซีน เราสร้าง ผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอก อาจจะต้องเริ่มต้นที่วัคซีนเพราะว่า วัคซีนไซเบอร์ ยังปบไม่ได้ ก็คือ ใช่ ไม่ต้องเริ่มที่นี่ไม่ต้องไปรับสายไม่ต้องไปดู มีสติที่อาจารย์ตรินบอก ใช่ มีสติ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 คำถามสุดท้ายหมอปลื้มผมอุตส่าห์เซฟเอาไว้ คุณอนุทินชาญวีรกูล มีโอกาสที่จะยุบสภาก่อนกำหนดไหม อ๋อไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดนั้นพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็ยังเตรียมความพร้อมอยู่ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงซึ่งทุกพรรคก็รู้กันว่าเนี่ยช่วงเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้ง เตรียมเรื่องประชามติด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องทำอะไรขนาดนั้น อ๋อเหรอ ฮะมันไม่ได้มีมันไม่ต้องหนีอะไรไม่มีอะไร แล้วอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ สติ ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะเล่นรัฐบาลนี้ได้สักเท่าไหร่รวมทั้งเรื่องสแกมเมอร์นี้ด้วย อ๋อเหรอฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือข้อมูลที่เรานั่งคุยกันน่ะมันเป็นข้อมูลที่เราเชื่อว่าเขาต้องทำนู่นทำนี่แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่บอกว่ารัฐบาลล้มเหลวหรือปล่อยปละละเลยด้านใดโดยตรง มันเป็นกัมพูชาแหละปล่อยปละละเลยแต่มันไม่ใช่รัฐบาลปล่อยปละละเลยอะไรเขาเพิ่งเริ่มทำงานครับก็ไม่มีผมว่าอยู่ ก็ให้ความเป็นธรรมกับทางรัฐบาลด้วยนะครับ ก็คือท่านอนุทินก็บอกเมื่อไม่กี่วันก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดท่านก็บอกว่าให้รอดูใช่ไหมเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ให้รอดู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เวลาท่านนิดนึงในการพิสูจน์ฝีมือจริง ๆ ว่าท่านจริงใจมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเข้าไปปราบสแกมเมอร์ตรงนี้นะครับถึงแม้อาจจะบางท่านอาจจะบอกทำไมนานจังเลยวะทำไมช้าจังเลยวะทำไมช้าจังเลยวะแต่เขาอาจจะมีขั้นตอนในการทำก็ได้นี่เพื่อความยุติธรรมเพื่อความแฟร์นะครับนะฮะแต่ถ้าสมมติเวลาล่วงเลยมากไปกว่านี้แล้วยังไม่ขยับอะไรก็เราก็ถล่ม เต็มที่ เราก็เต็มที่ อาจารย์ตรินผมไม่รู้นะอาจารย์ตรินจะมีอะไรฝากทิ้งท้ายหรือเปล่าแต่ผมอยากให้อาจารย์ฝากเพราะทุกครั้งที่อาจารย์จะมีประโยค ขายของได้ไหม ไม่พอพูดเรื่องผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็มหิดลนะครับภายใต้คณะผมสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์เพิ่งเปิดหลักสูตรนิติศาสตร์ครั้งแรกนิติศาสตร์มหิดลครั้งแรกที่แคส69ครับรับสมัครวันที่1ธันวานี้ถึง8มกราหน้าภายในก่อนเที่ยงเท่านั้นสำหรับนิสิตนักศึกษานะครับที่สนใจอยากจะเรียนนิติศาสตร์ ซึ่งความแข็งแกร่งเราอยู่ที่กฎหมายการแพทย์ซึ่งมหิดลเป็นมหาลัยการแพทย์ไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับหลักสูตรนิติศาสตร์ของมหิดลครับสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ อันนี้ให้ขายของแล้วนะ ขายของ แต่ทิ้งท้ายในช่วงสุดท้ายนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ได้ ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นพวกสถานการณ์พวกสแกมเมอร์พวกอะไรเงี้ยอยากให้ลอง โอเค ฝากนิดนึงหลายๆมิติ โดยที่อาจจะไม่ได้ไปอิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ว่าเอาภาพ ไม่เคยอิงใครอยู่แล้ว โอเคครับ แต่งงมากเลยว่าทำไมเราเดือดร้อนตลอดเลยเนาะ ไม่เป็นไรผมอยู่ข้างอาจารย์ฮะอยู่ข้างอาจารย์ ผมคิดว่าการป้องกันสแกมเมอร์มีทั้งระดับตัวเราเองก็คือระดับปัจเจกกับระดับแมคโครซึ่งต้องเป็นอำนาจของรัฐที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ คือลำพังเราแก้ไขปลายทางครับการที่ให้วัคซีนคือแก้ไขปลายทาง ครับ แต่ต้นทางถ้ามันยังมีตึกในการทำงานอยู่ มันก็ยังจะคงมีสแกมเมอร์อยู่ ฉะนั้นก็เห็นด้วยกับการถล่มตึกไปเลยนะ คือ แต่ถล่ม ดู ตึก ในหนังเนี่ย ถล่มตึกแต่ถ้าฮาร์ดดิสยังอยู่ ต้องเก็บข้อมูลได้ทั้งหมด ถูกต้องถล่มตึกไม่มีความหมาย ฉะนั้นการจับตัวผู้กระทำได้เป็นแค่ปลายทางเท่านั้นเองครับ ครับ ระบบและตัวคนบงการใหญ่ พวกนายทุนน่ะเจ้าของอ่ะคือตัวการใหญ่ ดังนั้นนอกจากให้ความรู้ด้วยวัคซีนไซเบอร์แล้วเนี่ยก็ต้องให้รัฐเป็นมีอำนาจจัดการทำด้วย ต้องทุกฝ่ายร่วมมือกัน สุดท้ายแล้วมีสติครับ ทุกสายที่โทรเข้ามาต้องมีสติก่อนรับครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสนุกจริงๆนะฮะในวันหยุดแบบนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับอาจารย์ตินครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือผมไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง